แต่ถ้าเกิดทางยูทูบเนี่ยเสียไปที่1ชั่วโมงอะผมก็จะหยุดไลฟ์ไว้ก่อนเลยนะเพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าที่จะทำต่อนะครับนั่นแหละเราก็ลองดูไปก่อนว่ายังไงบ้างนะครับอาตอนนี้ใครถามอะไรไว้ในทางยูทูบก็เอามาแปะไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับคือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเพราะอะไรนะมันก็มีปัญหาอยู่แล้วที่คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตของผมก็ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ใช้ได้ทุกอย่างยกเว้นในยูทูบนี่แหละที่ว่าเฮ้ยทำไมมันมีปัญหานะครับอืมอย่างอื่นไม่รู้อะไร Anxiety disorder ก็ไม่มีคำแนะนำอะไรยกเว้นว่าแนะนำให้ไปพบจิตแพทย์ก่อนเลยนะครับอันนี้อันดับแรกที่คุณจะต้องทำนะถ้าไม่ได้เจอจิตแพทย์เนี่ยไม่หายแน่นอนนะครับที่เหลือก็ออกกำลังกายครับออกกำลังกายพักผ่อนให้พอแล้วก็พยายามลดความเครียดเสียนะสิ่งที่หมอเขาสอนมาจากหมอจิตแพทย์เนี่ยก็ต้องทำด้วยนะครับอืม คำถามหายเกลี้ยงก็ถามน้อยๆแล้วกันนะครับอย่าเพิ่งถามเยอะเพราะถ้าถามเยอะเดี๋ยวมันเป็นอีกนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายูทูบมันเป็นเพราะอะไรมันถึงหายไปอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็ทำอย่างงี้เรื่อยๆแล้วกันนะครับอืม TikTok มันจะอ่านค่อนข้างยากนะครับผมก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันอืมคุณลองส่งจดหมายไปถามยูทูบไหมว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าผมไลฟ์มาตั้งนานเนี่ยไม่เคยเป็นนะจนกระทั่งเนี่ยมาอยู่ Atlanta เนี่ยนะครับอยู่ๆมันก็เป็นเฉยเลยทีสองทีอะไรบ้างนะครับตอนที่อยู่ที่ Boston เนี่ยไม่เคยจะเห็นว่ามันเป็นอะไรสักอย่างนะครับ ขอบคุณคุณโฟกัสนะครับที่ส่งพริกมาให้นะฮะ Biras 2นานๆไปมีความเสี่ยงไหมไม่มีครับแต่ถ้ามันเป็น Biras 3, 4นี่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับมีคนตอบคุณนัทไปเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาที่เราถามอะไรเนี่ยให้เราฟังคำตอบของคนอื่นนะบางทีมันมีคนมาตอบแทนผมไปแล้วผมก็จะไม่ตอบให้นะครับถ้าคำตอบมันถูกอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามันตอบผิดผมก็จะตอบเฉลยให้นะครับนอนกรนสาเหตุจากการที่มีลิ้นเนี่ยมันตกไปปิดช่องทางเดินหายใจของเรานะครับหรือบางคนเนี่ยช่องคอมันเล็กเวลากลางคืนเนี่ยกล้ามเนื้อมันหย่อนตัวทำให้ทางเดินหายใจของเราปิดครับทำเป็นผงแล้วสูดดมคือเฮโรอีนใช่หรือเปล่าไม่ใช่ครับเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับแต่ตอบว่าอะไรก็ไม่ได้เหมือนกันคุณต้องลองไปดูแล้วกันว่ามันคืออะไรถ้าไม่แน่ใจเนี่ยให้ถ่ายรูปแล้วเอาไปให้ตำรวจดูนะครับน่าจะตอบได้มากกว่านะครับ กินข้าวเสร็จน้ำมูกไหลผ่านไปสักพักก็หายไม่อันตรายครับแล้วเกิดจากอะไรผมก็ตอบคุณไม่ได้ด้วยนะเออมันเป็นของมันอย่างงั้นก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับก้อนนูน2ก้อนที่อัลตราซาวด์ไม่พบอะไรหมอให้ทำ MRI แล้วนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าหมอให้ไปเอกซเรย์ต่อกลับบ้านโรงพยาบาลโทรบอกให้ไปอัลตราซาวด์เพิ่มอีกทีอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้แล้วครับว่ายังไงนะครับก็ถ้ายังไงก็ต้องกลับไปคุยกับคุณหมอเขาใหม่นะครับว่าหมอเขาหมายความว่ายังไงแล้วต้องทำอะไรนะครับ คือถ้าไม่แน่ใจก็อย่าเพิ่งทำรอจนกระทั่งได้คุยกับหมอก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับท้องผูกมีปวดท้องฝั่งขวานะครับเป็นเพราะอะไรก็น่าจะเพราะท้องผูกเนี่ยแหละครับก็ทำให้ท้องหายผูกเสียก่อนนะครับเดี๋ยวเก็บของก่อนดูแล้วสายมันก็ไม่มีปัญหานะแต่ก็ไม่รู้มันจะหยุดอีกทีเมื่อไหร่นะครับอืม ดังนั้นของคุณ Creep Boss เนี่ยคุณต้องไปจัดการเรื่องท้องผูกซึ่งผมสอนไปหลายรอบแล้วนะว่าต้องทำยังไงดังนั้นวันนี้เราจะไม่พูดซ้ำแล้วกันให้คนในไลฟ์เนี่ยเป็นคนตอบว่าเอ๊ะท้องผูกเราต้องทำยังไงบ้างนะครับมีบอกไว้แล้วนะครับอืมคอเลสเตอรอลกับไขมัน LDL HDL เหมือนกันไหมครับไม่เหมือนกันครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับลองไปฟังดูเรื่องของการอธิบายผลไขมันในนั้นสอนไปแล้วนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ มีเส้นดำลอยไปมาในตาซ้ายคล้ายหยากไย่อันตรายไหมครับมักจะไม่อันตรายแต่ก็ควรจะไปตรวจให้มันแน่ใจก่อนว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับเพราะถ้าเรารู้ว่ามันคืออะไรเราก็จะได้ถามหมอที่เขาตรวจถูกว่าเอ๊ะแล้วอย่างงี้จะเป็นยังไงต่อไปเราต้องรักษายังไงนะครับหรือรักษาแล้วมันจะดีไม่ดียังไงนะครับ
คุณเจเจก็ได้ไอคอนมิลมากินนะก็ดีนะฮะรับไปบริจาคเลือดมาเป็นผลดีไหมครับก็ดีครับโอ้ยังไม่ถึงรอบเดือนแต่เหมือนมีเลือดประจำเดือนสีน้ำตาลก็ไม่ได้มีอาการอะไรครับถ้ามันเป็นบ่อยๆเนี่ยผมแนะนำว่าคุณจะต้องไปตรวจภายในดูหน่อยนะว่ามันมีปัญหาอะไรไหมนะครับคือถ้าไม่ได้ตรวจภายในผมก็ไม่สามารถบอกได้นะว่าตกลงมันเป็นอะไรอันตรายหรือเปล่าถ้าอยากจะรู้เนี่ยมันก็ต้องไปตรวจดูต้นเหตุว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นได้นะครับ เมื่อคืนนอนหลับแล้วสะดุ้งตื่นมาตี3โอเคกว่าจะหลับได้อีกรอบตอนเช้าเลยก็ไม่เป็นไรครับถ้าหลับได้พอก็ดีแล้วนะครับอายุ17น้ำหนัก98สูง182ก็อ้วนหน่อยนะครับความดัน187เจ็ดเห็นว่ายังไงครับความดันตัวบนเนี่ยถ้ามัน187เจ็ดเนี่ยถือว่าความดันสูงมากมากๆเลยนะครับแล้วถ้าอายุแค่17แล้วความดันขนาดนั้นเนี่ยควรจะต้องไปหาสาเหตุอื่นเช่นเนื้องอกนะครับหรือความผิดปกติของฮอร์โมนบางชนิดที่ทำให้เป็นแบบนั้นนะครับ ต้องหาเลยนะครับอันนี้ต้องไปหาหมอเฉพาะทางด้านความดันสูงนะครับดูซิว่าเราเนี่ยมีอะไรเป็นโรคที่ทำให้เป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับเพราะไม่ปกติอย่างยิ่งและต้องรักษาด้วยนะครับการไปนอนพักผ่อนเพียงพอออกกำลังกายไม่สามารถรักษากรณีนี้ได้นะมันเป็นเยอะเกินไปแล้วนะครับทำไงให้มีเอเนอร์จีตอนเรียนต้องพักผ่อนให้เพียงพอครับถ้าพักผ่อนเพียงพอกินเพียงพอออกกำลังกายได้เนี่ยมันก็จะมีเอเนอร์จีตอนเรียนแต่ถ้าไม่ได้ทำเนี่ยมันก็ไม่มีนะครับ เห็นรอยหวายข้างซ้ายนูนและเจ็บกว่าข้างขวาก็อาจจะอักเสบด้วยสาเหตุอะไรก็ได้นะครับก็ลองไปให้หมอเขาตรวจดูว่าตกลงแล้วคุณเป็นอะไรกันแน่นะครับข้างนั้นมันมีการบาดเจ็บเพราะว่าอะไรนะครับนอนกัดฟันต้องพบหมอไหมต้องพบครับเพราะมันต้องรักษาไม่งั้นฟันมันก็สึกหมดนะครับต้องไปตรวจการนอนหลับด้วยนะฮะกินน้ำเยอะไฟเบอร์เยอะถ่ายเป็นเวลาออกกำลังกายอันนั้นก็เป็นสิ่งวิธีที่ถูกต้องนะครับ ทานยาไปพร้อมกับอาหารเลยยามีฤทธิ์เหมือนเดิมไหมขึ้นอยู่กับอาหารแล้วก็ขึ้นอยู่กับชนิดยาครับยาบางอย่างต้องกินก่อนอาหารหรือต้องกินตอนท้องว่างอันนี้กินไปพร้อมอาหารยาก็ไม่มีฤทธิ์เหมือนกันครับดังนั้นคุณต้องไปสอบถามคนที่เขาจ่ายยามาว่ายาที่เขาจ่ายมาเนี่ยมันเป็นยาที่กินพร้อมอาหารได้หรือไม่ได้นะครับอย่างเช่น Omeprazole เนี่ยกินพร้อมอาหารไม่ได้กินพร้อมอาหารแล้วมันไม่มีฤทธิ์เลยนะครับเอ่อสอบติดผู้ช่วยพิพากษาอาทิตย์หน้าเครียดนอนไม่หลับ ถ้าสอบแล้วก็เครียดอยู่โอเคช่วงพักอ่านหนังสือเปิดฟังคลิปผมก็ขอบคุณนะครับเราก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันสอบผ่านแล้วจะได้เอาความรู้ไปสู้กับคนที่เขาเป็นเกรียนได้นะต้องลุยไปเลยนะครับทุกคนเนี่ยการสอบมันก็ลำบากทั้งนั้นนะแต่ว่าพอผ่านไปได้เนี่ยย้อนกลับมาดูคุณจะรู้สึกว่าโชคดีที่วันนั้นเนี่ยกล้าที่จะสอบแล้วก็มีกำลังใจที่จะลุยข้อสอบนะครับดังนั้นลุยไปเลยนะครับ กินกาแฟก่อนหนังสือมันไม่ได้ดีตามที่บอกมาจริงไหมครับก็ไม่จริงครับมันก็ดีแต่บางคนก็อาจจะไม่ดีเพราะว่ากินแล้วก็ใจสั่นนะครับบางคนก็กินแล้วก็สมาธิดีก็แล้วแต่คนจะตอบสนองเป็นแบบไหนนะครับแรกๆหลับสนิทตอนกลางคืนหลังๆชอบสะดุ้งตื่นมาหายใจเฮือกปกติไหมครับไม่ปกติครับปกติไม่ควรจะเป็นแบบนั้นนะครับมันต้องไปตรวจดูนะครับว่าเราเป็นยังไงกันแน่นะครับอืม เรื่องลดน้ำหนักเดือนนี้มีเดือนเดียวน้ำหนักลด5.5กิโลนะครับลดจากคาร์ดีโอคุมอาหารวันนี้ไปฟิตเนสผู้หญิงบอกว่าหน้าซูบลงมากอันนี้ลดลงไปเร็วไหมครับก็มันก็เขาทักก็น่าจะเร็วไปนะครับถูกไหมสระผมแล้วเวียนหัวเกิดจากอะไรอันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันครับนะอาจจะเกิดจากคุณมีหินปูนในหูมันหลุดแล้วคุณเปลี่ยนท่าทางมันก็เลยเวียนหัวอย่างนั้นก็ได้นะครับหรืออุณหภูมิของน้ำที่มันแตกต่างจากอุณหภูมิห้องหรืออุณหภูมิตัวของคุณมากๆบางทีทำแบบนั้นก็จะเวียนหัวได้นะครับ ตื่นเช้าไปใส่บาตรก็ดีนะครับโรสกับบรูโนมาจะปล่อยเพลงก็ดีผมไม่ได้ติดตามนะครับไม่รู้ว่าเพลงอะไรยังไงนะครับเมลาโทนินช่วยให้หลับดีขึ้นจริงไหมส่งผลเสียต่อร่างกายไหมไปฟังคลิปเรื่องเมลาโทนินของผมเลยครับคุณสัจจวินะครับคือทำคลิปไปแล้วนะครับลองไปดูได้ญาติฝั่งพ่อนอนไหลตาย
อายุ15จะเป็นไหมครับตอบไม่ได้ครับก็ต้องไปตรวจว่าเหตุผลที่เขาไหลตายเนี่ยมันเป็นเพราะว่าอะไรคุณมีโรคอะไรสักอย่างที่ทำให้เป็นโรคไหลตายไหมถ้ามีก็ต้องไปจัดการรักษาถึงจะได้ไม่เป็นนะครับอืมยาทานควรเก็บในตู้เย็นในตู้ยาหรือตู้เย็นก็แล้วแต่ชนิดของยานะครับถ้าเกิดว่ายาบางตัวมันก็ต้องเก็บในตู้เย็นเช่นอินซูลินเป็นต้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นยากินส่วนใหญ่มันอุณหภูมิห้องทั่วไปก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ กิน ยาฆ่า H. pylori ครบโดสแล้วกิน probiotic เสริมเลยได้ไหมครับได้ครับไม่มีผลอะไรหรอกครับอายุ62เริ่มมีอาการอ่อนเพลียจากการดูแลยายตอนนี้หยุดฮะไม่ได้นอนติดต่อมาบ่อยมากตอนนี้หยุดมาแล้วพักมีอาการไม่เป็นไรครับก็ต้องพักนะครับเพราะถ้าไม่พักเนี่ยก็คุณก็ร่างกายไม่ปกติชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับอ่าขอลูกโป่งเอาลูกโป่งไปนะครับไปถือเล่นมีการปลูกฟันได้แล้วจริงหรือไม่ไม่ครับ ถ้ามันปลูกฟันได้แล้วเนี่ยเขาก็จะออกมาออกข่าวในทันตแพทยสภาเขาออกแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นทดลองอยู่นะครับยังไม่สามารถปลูกได้ในคนนะครับเตรียมสอบสัมภาษณ์ MMI ควรมีการเตรียมยังไงบ้างอะไรคือการเตรียมสอบสัมภาษณ์ MMI ครับอันนี้ผมไม่รู้จักเหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าไม่รู้จักก็ไม่สามารถบอกได้ว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงครับคุณ Xiaomi นะครับแต่ว่าวิธีทั่วๆไปก็คือต้องไปถามรุ่นพี่ว่าเขาถามประมาณไหนเราจะได้เตรียมตัวได้ถูกนะครับแล้วก็ดูด้วยว่าคนที่เขาสัมภาษณ์เราเนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญทางด้านไหนเขาเป็นลักษณะนิสัยประมาณไหนเราก็ไปดูนะครับแล้วเราอาจจะได้ตอบให้มันอาจจะตรงใจเขาได้บ้างนะครับ อายุ55ระบบขับถ่ายที่ดีขับถ่ายปกติทุกวันแบบนี้คุณต้องส่องกล้องลำไส้ใหญ่จากอายุ2ครับต่อให้คุณขับถ่ายปกติคุณก็จะต้องส่องอยู่ดีนะครับอืมตื่นมาขยับตัวไม่ได้ตกใจมากมีอาการผีอำรู้ว่าเกิดจากอะไรมีวิธีแก้ไหมครับมีครับผมเคยทำคลิปไปแล้วให้ไปฟังคลิปเรื่องผีอำครับนะครับไปฟังคลิปเรื่องผีอำเลยว่าทำยังไงนะครับมีสอนไว้หมดแล้วนะครับตามฟังทุกครั้งเลยก็ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแหม่มนะครับที่ส่งโรสมาให้นะครับคุณแพมมี่นะครับส่งโรสมาให้ อันนี้ปวดหัวบ่อยๆเกิดจากอะไรอันนี้ตอบไม่ได้เลยครับมันกว้างเกินไปคุณจะต้องไปหาหมอแล้วก็ซักประวัติให้ละเอียดนะครับเช่นบางคนอาจจะนอนไม่พอเป็นไมเกรนก็ได้นะครับกินข้าวไม่ตรงเวลาบางคนไมเกรนขึ้นบางคนเป็นประจำเดือนก็ไมเกรนมาบางคนจากการที่นั่งแล้วงอคอนานๆกล้ามเนื้อตึงก็ปวดหัวได้นะครับก็เป็นได้หลายสาเหตุบางคนก็ความดันสูงโดยที่ไม่เคยรู้มาก่อนก็ความดันสูงก็ปวดหัวได้ในบางคนนะครับ อาการเสียงระเบิดในหัวติดต่อกันและบางทีก่อนนอนมีกระตุกแบบรู้ตัวไม่ทราบว่าควรจะไปหาหมอไหมครับควรครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับเรื่องเสียงในหัวที่มันเหมือนระเบิดเลยเราเรียกว่า exploding head syndrome นะครับมีคลิปไปแล้วด้วยคุณลองหาดูนะครับผมพูดเรื่องนี้ไปแล้วนะครับเซฟเดิมมีโอกาสหายขาดไหมครับไม่มีครับมันจะเป็นแล้วก็เป็นอีกเรื่อยๆนั่นแหละครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ร่างกายของเราอ่อนแอมันก็จะออกมาเช่นบางคนเนี่ยเป็นตอนเครียดเดี๋ยวเวลาคุณเครียดเนี่ยมันก็เป็นอีกนะครับหายเครียดมันก็หายไปนะฮะ ขอบคุณโฮชินะครับที่สนับสนุนมานะฮะเอาลูกโป่งไปเหมือนกันนะฮะอืมขอบคุณคุณจ๊ะจ๋านะครับที่ส่ง Heart Me มาให้นะครับวางสายจากคุณพ่อบอกมีนสมีนางสาวคุณหมอจะส่งไปให้ไม่รู้เหมือนกันนะครับพ่อบอกรู้จักหรือมันหนังสือผมเนี่ยหนังสือผมมากกว่ามั้งนสเราก็งงว่าคืออะไรอาพ่อไม่เล่น Social อ๋อไม่เป็นไรครับดีแล้วครับถ้าคุณพ่อได้อ่านก็ขอบคุณนะครับ มาเที่ยวมีการเปลี่ยนอุณหภูมิในวันเดียวเร็วมากจาก0เป็น20เหมือนจะเป็นไข้อ่อนเพลียมีน้ำมูกต้องทำยังไงบ้างกินน้ำแล้วพักผ่อนครับแล้วก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรตอนนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราร่างกายอ่อนแอไปทำอะไรเยอะๆมันก็ป่วยแหงะอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าอากาศหนาวเนี่ยวิธีคือคุณต้องกินอาหารให้พอไม่งั้นร่างกายคุณน่ะมันจะขาดความอบอุ่นแล้วมันจะยิ่งหนาวนะครับ
ปวดหัวไมเกรนจะเป็นแบบไหนมีคลิปแล้วครับเคยทำคลิปเรื่องไมเกรนไปแล้วให้ไปฟังในคลิปนั้นเราบอกไว้อย่างละเอียดว่าไมเกรนอาการเป็นแบบไหนยังไงต้องดูแลรักษาตัวเองยังไงนะครับเคยเป็นกระเพาะอาหารอักเสบแต่หายแล้วเกิดจากการกินเผ็ดมากเกินใช่ไหมครับไม่ใช่ครับนะครับให้ฟังดูโรคกระเพาะเกิดจากอะไรมันเกิดจากตัวเชื้อโรคชื่อ H. pylori นะครับคือสอนไว้ในนั้นหมดแล้วนะครับดังนั้นเราก็กลับไปฟังดูนะครับ ยาที่ทานเม็ดใหญ่เป็นเม็ดแป้งตอบไม่ได้ครับมันคือยาอะไรนะก็ต้องรู้ชื่อยาก่อนนะครับยาเม็ดแป้งมีตั้งหลายชนิด Tylenol ก็เป็นเม็ดแป้งได้นะครับให้ความสำคัญกับ Friendship และ Romantic Relationship เท่ากันไหมครับแล้วแต่คุณเลยครับอันนี้นะครับไม่สามารถตัดสินใจแทนคุณได้เนาะถ้าเกิดว่าคุณให้เท่ากันก็ดีนะครับถ้าให้ไม่เท่ากันก็ต้องมีเหตุผลเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องให้ไม่เท่ากันแต่สำหรับผมเนี่ยมันไม่ควรจะต้องมาบาลันซ์หรอกครับเพราะว่าถ้ามันเป็น relationship ที่ดีจริงๆเนี่ยต่างฝ่ายเขาจะต่างเข้าใจคุณเองนั่นแหละว่าแบบไหนมันถึงจะเหมาะสมนะครับเราไม่ต้องมาเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะทำให้ relationship ของเรามันดีขึ้นหรอกครับถ้าเราต้องเปลี่ยนตัวมากสักขนาดนั้นน่ะก็แปลว่า relationship ที่เรากำลังอยู่เนี่ยไม่เหมาะกับเราแล้วนะครับ อย่างบางคนก็จะเรียกร้องอยากจะได้เวลามากเหลือเกินอย่างงี้แสดงว่าไม่ค่อยเหมาะกับคุณแล้วแหละนะครับจำเป็นต้องเล่นกล้ามท้องด้านข้างมันไหมหรือมันก็สามารถเห็นจากลดไขมันได้เหมือนกันเอ่อมันถ้าอยากจะให้มันเห็นชัดคุณก็ต้องเล่นนะการลดไขมันขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้กล้ามใหญ่ขึ้นแต่มันทำให้กล้ามแค่ชัดขึ้นเฉยๆแต่ถ้ามันอยากให้กล้ามมันใหญ่มันคมมันมีรอยเจ๋งๆอย่างเงี้ยก็ต้องเล่นนะครับ กินข้าวกี่มื้อกินอะไรดีก็แล้วแต่คุณเลยครับนะไม่มีไม่มีอะไรที่เราแนะนำนะครับคุณจะกิน3มื้อคุณจะกิน2มื้อหรือคุณจะกิน1มื้อก็แล้วแต่คุณเพียงแต่ว่าแนะนำว่ากินให้มันครบทุกหมู่นะครับแล้วก็เป็นอาหารที่สมดุลแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรประหลาดนะขอบคุณคุณอิ๋วสามสนิทนะครับที่ส่งกุหลาบมาให้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเคยเรียนกับหมอท่านหนึ่งชื่ออาจารย์พาริตหน้าตาคล้ายผมมากเลยไม่ทราบว่าเคยเปลี่ยนชื่อไหมครับไม่เคยครับผมยังไม่เคยเปลี่ยนชื่อเลยผมก็ชื่อนี้มาตลอดเวลานะครับแต่ว่าหมอชื่ออาจารย์พาริตเนี่ยมันเป็นรุ่นน้องผมคนหนึ่งนะครับเป็นหมอทางเดินอาหารอยู่ที่จุฬานะครับอืมยากันชักชนิดแรงนี่ใช้แล้วทำให้ง่วงจนคุยไม่ได้เลยหรือเปล่าครับเปล่าครับ ก็ต้องรู้จักชื่อยากันชักก่อน ถ้าไม่รู้จักชื่อผมก็ตอบคุณไม่ได้นะครับมันไม่มีคำว่ากันยากันชักแรงยากันชักเบาหรอกครับนะมันมีแต่ยากันชักทั่วๆไปว่าตัวไหนที่เหมาะสมกับคุณแล้วก็คุมอาการชักได้ต่างหากนะครับนะสังเกตว่าตัวเองเวลาจามแล้วเจ็บกลางหน้าอกทุกครั้งแต่สมัยเด็กก็ไม่เคยเป็นมีอะไรต้องกังวลไหมครับก็น่าจะต้องไปตรวจหน่อยว่าคุณเป็นอะไรเพราะว่าผมไม่สามารถตอบได้ว่าคุณเป็นอะไรกันแน่นะครับทำไมต้องเจ็บด้วยนะครับอาจจะเป็นกล้ามเนื้อมันมีการแข็งเกร็งขึ้นมาเวลาที่คุณจามอย่างเดียวก็ได้นะครับ ขอบคุณคุณ Miss Kitty Reveros นะครับนี่เราให้ลูกโป่งไปเลยนะครับขอบคุณที่มาติดตามนะฮะเจ็บใต้ราวนมซ้ายจะเป็นแบบเข็มทิ่มเกิดจากอะไรได้บ้างตอบไม่ได้ครับของพวกนี้เนี่ยผมคิดว่าคุณควรจะต้องไปตรวจเสมอนะครับไม่ว่าคุณจะเกิดจากอะไรก็แล้วแต่นะครับอาจจะมีกล้ามเนื้อตรงบริเวณนั้นมันเกร็งจากการที่คุณทำอะไรผิดท่าก็ได้นะครับหรือมีอะไรมากระแทกแล้วคุณก็จำไม่ได้ก็ได้นะครับมันก็มีอาการเจ็บหรือบางคนก็เป็นอะไรที่มันลึกลงไปกว่านั้นเช่นเป็นพังผืดที่อยู่ข้างใน จากการที่เคยผ่าตัดมาก่อนจากอะไรสักอย่างหนึ่งหรือบางคนเคยติดเชื้อนะครับจี๊ดตรงบริเวณนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าไม่ไปตรวจแล้วซักประวัติให้เนี่ยผมก็ไม่สามารถเดาได้ว่าคุณเกิดจากอะไรนะครับหลังจากหายจากไข้หวัดใหญ่แต่ไอยังไม่หายเสียงแหบมากขึ้นอันตรายไหมครับก็ถ้าอาการมันเป็นมากขึ้นก็ถือว่าอันตรายเสมอแต่ถ้าอาการเป็นเท่าเดิมแล้วยังไม่หายยังไม่อันตรายครับใช้เวลานะบางคนกว่าเสียงจะหายแหบก็รอไปเลยครับ2อาทิตย์นะกว่าเสียงจะดีขึ้นนะฮะ สำหรับผู้ชายอายุ22-23ดูแล้วไม่อยากเป็นโรคเลยแต่งานก็เลิกดึกตลอดบางวันก็นอนไม่พอต้องนอนชดเชยเสาร์อาทิตย์ตลอดดังนั้นคุณต้องออกกำลังกายครับออกกำลังกายดื่มน้ำให้พอนะครับแล้วก็มีคลิปหนึ่งผมบอกไว้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดคุณต้องทำงานเข้ากะนอนไม่เป็นเวลานอนไม่พอมันต้องทำยังไงบ้างมีบอกไว้ในนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
กินอีโนทุกวันไม่ดีครับคุณน่าจะรู้อยู่แล้วว่ากินแล้วมันไม่ดีนะครับอ้อแล้วอย่าเพิ่งมาพยายามชวนผมคุยในคลิปเก่าๆนะครับผมก็เห็นคุณประจำเลยนะครับอืม ยาเบาหวานปฏิบัติตามที่แนะนำอ้อก็ดีแล้วครับนะแล้วก็ติดตามกับหมอที่เขารักษาคุณอยู่ด้วยนะครับเพราะว่ามันก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยรักษามาได้ถูกทางนะครับฟังแต่ผมอย่างเดียวไม่ได้นะต้องฟังคุณหมอที่เขารักษาคุณด้วยนะครับอยากไปเรียนเมืองนอกแต่พ่อไม่อยากให้ไปต้องบอกกับเขายังไงครับก็ต้องบอกกับเขาว่านี่คืออนาคตของลูกนะครับเป็นชีวิตของลูกลูกจะต้องอยู่กับชีวิตของตัวเองไปตลอดนะครับอย่างน้อยถ้าเกิดว่าเราเป็นลูกที่ดีมากขึ้นเก่งมากขึ้นพ่อน่าจะต้องภูมิใจถูกปะอานะครับถ้าเราเก่งเราเป็นคนดีนะครับพ่อภูมิใจแล้วต่อไปเราก็ช่วยเหลือพ่อได้มากขึ้นพ่อน่าจะต้องแบบเฮ้ยนี่ดีนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพ่อเขามีติดเรื่องการเงินอันนี้คุณก็ต้องช่วยพ่อแล้วแหละเพราะว่าถ้าเขาติดเรื่องการเงินต้องเสียเงินแบบเยอะๆเพื่อส่งคุณไปเรียนเมืองนอกเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมแล้วกรณีแบบนั้นคุณควรจะต้องขวนขวายหาทุนเพื่อไปเรียนเองแล้วแบบนั้นผมก็ไม่สามารถช่วยคุณได้ว่าจะต้องทำยังไงแล้วนะครับคุณจะต้องไปลองปรึกษาอาจารย์ดูซิว่าเอ๊ะมันมีช่องทางไปต่างประเทศมีอะไรยังไงไหมนะครับไป B2S หาซื้อหนังสือผมไม่เจอเลยครับไปลองที่ C-Ed ดูนะครับ C-Ed มีนะครับ B2S ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ ทอนซิลอักเสบสามารถหายเองได้ไหมครับถ้าทอนซิลอักเสบนั้นเป็นจากเชื้อไวรัสหายเองได้ครับซึ่งมันมักจะเป็น2ข้างนะถ้าเป็นจากไวรัสแต่ถ้ามันเป็นอยู่ข้างเดียวเนี่ยมักจะเป็นแบคทีเรียโดยเฉพาะถ้ามันมีหนองเนี่ยเป็นแบคทีเรียพวกเนี้ยหายเองได้แต่ก็อาจจะมีผลข้างเคียงต่างๆตามมาเช่นเป็นโรครูมาติกนะครับมีอาการแพ้น้ำหอมในรถคลื่นไส้ต้องแก้เบื้องต้นอย่างไรเอาพวกการบูนมาดมสิครับนะมันก็จะไม่คลื่นไส้อาเจียนนะครับ หลงลืมต้องหาของไม่ค่อยเจอจำอะไรไม่ได้อายุ63จากภาวะไม่ได้นอนเป็นเวลาสมองเป็นเวลาเป็นสมองเสื่อมไหมครับเป็นได้ครับนะครับดังนั้นคุณต้องนอนให้พอนะครับถ้านอนไม่พอก็มีอาการเยอะแยะไปหมดนะครับเห็นภาพข่าวมีนเข้าเรือนจำศาลตัดสินคัดค้านประกันตัวบอสทั้ง3คนนะใส่หน้ากากคลุมหัวจนจำไม่ได้นะครับตัวอ้วนๆอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็ คือผมมองว่าอย่างงี้ดาราหลายคนเนี่ยไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้นะสิ่งที่ทำให้เขาไปร่วมเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องเป็นเรื่องของรายได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับคนเราทำงานมันก็ต้องหวังรายได้นะครับเขาอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้นะครับตรงนี้ก็ต้องให้ทางกฎหมายเขาเป็นคนพิสูจน์ทราบแต่ผมเชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่าไม่มีใครที่เป็นคนเลวโดยกำเนิดหรอกครับนะผมไม่เชื่อว่าดาราที่โดนเป็นบอสทั้งหลายที่โดนจับไปเนี่ยจะเป็นคนไม่ดีนะ คือเขาเนี่ยต้องเป็นคนที่ดีเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันมีความโลภเนี่ยที่มาบังตาแล้วทำให้เขาอาจจะไม่ได้พิจารณาเนื้องานที่ตัวเองรับไปว่ามันมีอะไรเป็นปัญหาหรือเปล่านะครับหรือว่าบางทีปัญหามันก็ไม่ขึ้นมาถึงเขาทำให้เขาไม่รู้อยู่ดีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ผิดนะครับอืมอายุ23กินนมวัวผู้ออกกำลังกายแล้วมีโอกาสสูงขึ้นไหมครับน้อยครับส่วนใหญ่ผู้ชายเนี่ยถ้าใกล้25แล้วมันก็ไม่สูงขึ้นอีกแล้วล่ะครับนะครับ แนะนำให้คุณแม่ที่ปอดติดเชื้อบ่อยๆฉีดวัคซีนและออกกำลังกายเพิ่มแม่ทำบอลลูนเส้นเลือดหัวใจตีบเพิ่งออกจากโรงพยาบาลวันนี้ออกกำลังกายได้ใช่ไหมออกได้เลยครับออกกำลังกายออกตอนไหนก็ได้เลยแล้วผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าเวลาเป็นโรคหัวใจเนี่ยออกกำลังกายยังไงให้คุณไปดูในคลิปนั้นครับน่าจะตรงกับคุณแม่คุณที่สุดเลยนะครับเห็นเปล่าผมมีคลิปแทบจะทุกอย่างที่คุณถามผมมาหมดแล้วเนี่ยขนาดเฉพาะขนาดว่าเป็นโรคหัวใจออกกำลังกายยังไงยังมีเลยนะครับลองไปดูในนั้นเลยครับ แต่แน่นอนว่าเราก็จะต้องบอกหมอที่เราดูแลอยู่ด้วยนะว่าเอ๊ะถ้าหมอที่เขาดูแลคุณแม่อยู่เนี่ยเขาห้ามโน่นห้ามนี่เขาบอกอะไรมาเราต้องทำตามนะครับเอ่ออันนี้อะไรผมนั่งสมาธิไหมผมไม่นั่งสมาธิครับรู้สึกว่าโฟกัสอะไรไม่ค่อยได้ช่วยได้ไหมครับก็ช่วยได้ครับคือคุณจะนั่งสมาธิก็ได้แต่สำหรับผมเนี่ยทำทุกอย่างต้องมีสมาธิไม่ใช่แค่นั่ง คุณจะเดินไปเดินมาคุณก็ต้องมีสมาธิคุณจะกินข้าวก็ต้องมีสมาธิคุณจะคิดอะไรก็ต้องมีสมาธินะครับสมาธิไม่ได้เกิดจากการนั่งแล้วหายใจเข้าพุทหายใจออกโทแค่นี้หลับตาแล้วก็นั่งขัดสมาธินะครับ
แค่นั้นถือว่าเป็นของเด็กๆคุณอาจจะไม่เหมาะกับวิธีนี้ด้วยซ้ำไปนะครับวิธีในการสร้างสมาธิมันทำได้ตั้งหลายอย่างเช่นการสังเกตคุณอาจจะยืนอยู่หน้าต้นไม้ต้นหนึ่งแล้วคุณก็สังเกตว่าไอ้ต้นนี้มันสูงขนาดเท่าไหร่นะครับสีเป็นยังไงมีใบไม้เนี่ยลักษณะแบบไหนบ้างใบของมันเป็นแบบไหนมีตรงไหนที่มันร่วงลงที่พื้นด้วยความเร็วเท่าไหร่ประมาณแค่ไหนอากาศตรงนั้นเป็นยังไงอุณหภูมิเป็นแบบไหนนะครับใช้การสังเกตใช้การมองอย่างเงี้ยมันก็สร้างสติสร้างสมาธิให้คุณได้แล้วนะครับ แล้วพอคุณมีสติกับต้นไม้มากๆคุณก็ชิฟต์โฟกัสออกมากับสิ่งที่คุณต้องการจะทำเช่นอ่านหนังสือเป็นต้นนะครับไม่ใช่อยู่วันๆยืนมองแต่ต้นไม้นะฮะนั่นก็ไม่ได้เหมือนกันนะฮะสมาธิเราฝึกเพื่อเอาไปใช้ไม่ใช่ฝึกที่ติดอยู่ในการสมาธิพวกนั้นมันไม่ได้ประโยชน์สำหรับเรานะครับ UK วันนี้17องศาที่อเมริกาตอนนี้ก็6องศานะครับ ติ่งเนื้อนำไส้หมอไม่บอกว่าเป็นชนิดไหนถ้างั้นผมก็บอกคุณไม่ได้ครับว่าเป็นมะเร็งหรือไม่ใช่มะเร็งนะครับมีชนิดที่เป็นมะเร็งไม่ครับมีครับมีชนิดที่เป็นมะเร็งด้วยครับ5ปีนัดตรวจอีกทีแสดงว่าอันนี้ไม่ใช่มะเร็งครับแฟนเป็นไวรัสซีถ้าหายแล้วพังผืดจะลดลงหรือไม่ไม่ลดลงครับแต่ค่าตับกลับมาปกติแล้วค่า AST ปกติก็ดีแล้วครับนะฮะถ้าติ่งเนื้อในลำไส้หมอเขาบอกว่า5ปีไปตรวจเนี่ยแสดงว่าอันนั้นไม่ใช่มะเร็งนะครับ ตอนนี้ยังไม่เป็นมะเร็งนะแต่ในอนาคตหมอเขาต้องนัดไปตรวจอีกเพราะว่าเขาต้องสงสัยว่าเรามีโอกาสเสี่ยงจะเกิดขึ้นมาอีกได้นะครับโควิดยังระบาดอยู่ใช่นะครับคุณอิ๋วบอกว่าตามผมมา2-3เดือนสาระดีมากก็ขอบคุณนะครับถ้ามียังไงก็ลองกลับไปดูคลิปเก่าๆถ้ามีเวลานะครับแต่ว่าผมบอกคุณเลยว่าคุณดูไม่หมดแน่นอนเพราะว่าผมมีประมาณ1,700คลิปในตอนนี้นะครับแล้วก็คลิปแต่ละคลิปมันก็ยาวๆทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสงสัยเรื่องไหนผมแนะนำว่าคุณเขียนคีย์เวิร์ดในเรื่องนั้นเช่นอ่าสมมุติคุณนอนไม่หลับเนี่ยคุณเขียนว่านอนไม่หลับแล้วก็ตามด้วยชื่อผมก็ได้ชื่อเต็มหมอธนีหรือหมอแทนหรืออะไรก็ได้นะครับหรือแทนนี่แทนียวันอะไรก็ได้นะครับเขียนเต็มๆอย่างนั้นเดี๋ยวคุณก็จะเจอคลิปผมเองนั่นแหละนะครับก็มีไว้ทุกเรื่องนะบางคนอยากจะกินเรื่องอาหารเสริม NAD ช่วยเล่าหน่อยว่าเป็นยังไงมีสอนนะครับกินยาสเตตินมันดีไหมมีสอนเหมือนกันแล้วไขมันตัวนี้สูงตัวนั้นสูงเราต้องไขมันเท่าไหร่ควบคุมยังไงมีสอนเหมือนกันนะครับหัวใจโตทำยังไงใช่ไหมฮะรีบเลือดในปอดเกิดได้ยังไงนี่มีครบทุกอย่างเลยนะครับอยากจะรู้อะไรก็ค้นหาดู น้ำเหลืองไม่ดีคืออะไรมีเลยนะฮะนี่กินยามากๆแล้วตับไตพังจริงหรือเปล่านะครับโรคเหงาหลับคืออะไรอย่างเงี้ยคือมีเกือบทุกโรคแล้วเนี่ยนะฮะท่อน้ำดีมีขนาดเท่าไรนี่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับมันขึ้นอยู่กับท่อน้ำดีตรงไหนด้วยถ้าท่อน้ำดีในตับรู้สึกจะประมาณ4มิลหรืออะไรเนี่ยนะแต่ผมไม่แน่ใจนะ4มิล6มิลประมาณเนี้ยท่อน้ำดีตรงกลางน่าจะประมาณ8มิลถึง1.2เซนติเมตรนะครับนี่เดานะล้วนๆเลยน่าจะประมาณนี้นะครับแต่อาจจะผิดก็ได้นะต้องลองถามคุณหมอเอกซเรย์อีกทีหนึ่งเพราะว่านั่นเขาเชี่ยวชาญมากกว่าผมนะครับอืม ตอนที่ปวดหัวไมเกรนบ่อยๆจะทำให้เกิด Cerebral Aneurysm ไหมครับไม่ครับไมเกรนไม่ทำให้เป็น Cerebral Aneurysm ได้แต่ไมเกรนเนี่ยมันทำให้เป็นเส้นเลือดตีบได้นะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นไมเกรนมาตั้งแต่อายุน้อยแล้วก็ไม่เคยหายเลยแต่ถ้าบอกว่าเนี่ย2-3เดือนกำเริบสักทีหนึ่งเป็นเส้นเลือดตีบในสมองได้ไหมไม่เกี่ยวกันน่ะถ้าจะเป็นก็ไม่ใช่เพราะไมเกรนนะครับผมมีหนังสือไหมครับมีครับ นี่ผมก็เดี๋ยวจะเอาให้ดูโฆษณาหนังสือตัวเองเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราต้องนี่ถ้าใครไม่เคยเห็นมาก่อนมันก็หน้าตาแบบนี้ครับคือคุณสามารถหาได้ทางเป็นอีบุ๊กก็ได้นี่ผมของเม p นะครับของเม p มันก็มีให้เรากดเนี่ยในนี้หรือ C1 มันก็มีให้อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณไป C1 ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะฮะนั่นแหละ ถ้าผ่าถุงน้ำดีหรืออวัยวะต่างๆประสิทธิภาพของร่างกายจะแย่ลงไหมครับไม่แย่ลงครับออกกำลังกายแล้วแก้มตอบมีวิธีแก้ยังไงครับไม่มีครับต้องได้อย่างเดียวคือฉีดฟิลเลอร์เข้าไปนะครับผมก็เป็นดังนั้นผมจะไม่ออกกำลังกายจนกระทั่งตัวเองผอมหรือ lean นะครับคือสำหรับผมเนี่ยผมไม่สนใจซิกซ์แพคเลยเพราะว่ามันทำไม่ได้ถ้าทำปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมคือหน้าตอบไปเลยหน้าแบบเหลือเล็กนิดเดียวแล้วตอบแล้วก็รู้สึกเหมือนคนป่วยก็เลยไม่เคยสนใจเรื่องซิกซ์แพคอีกเลยในชีวิตบอกว่าไม่มีก็ช่างมัน นะครับมี One Pack ไปเลยง่ายดีนะครับขอบคุณคุณ PT Phone นะครับที่สนับสนุนมานะฮะเอาลูกโป่งไปแล้วกันนะ
คือจริงๆเรื่องซิกซ์แพคผมเคยมีแล้วแหละเคยแบบอยากจะมีสักครั้งในชีวิตก็เลยออกกำลังกายเต็มที่แล้วก็งดอาหารเลยคืองดให้มัน lean ลงมามากๆนะครับก็คือมาเต็มอะแต่ว่าก็ at what cost นะครับคือหน้าก็ตอบไปเลยอะตอบเหมือนคนป่วยเลยซึ่งก็ถ้าดูแล้วเนี่ยคือมีนักกล้ามหลายคนที่ไปบนเวทีคือหน้าตาเหมือนคนป่วยก็ทุกคนก็แบบนั้นเลยนะฮะ คือผมก็เลยไม่ชอบรู้สึกว่ามันทำให้เราดูไม่ดีนะดูแล้วแบบเหมือนคนป่วยเดินไปเดินมาแล้วไม่เอาอะไม่อยากได้หน้าแบบเนี้ยยอมไม่มีซิกซ์แพคยอมมีหน้าที่โอเคดีกว่านะมีคนถามว่าที่หยดจริงแล้วจริงไหมมีภาค1เรื่องจริงภาค2ผมยังไม่ได้ไปดูครับดังนั้นไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ โรค Parkinson ผมยังไม่ได้ทำคลิปครับนะครับโรคนี้ผมไม่ทำคลิปเพราะว่ามันเยอะแล้วมันก็ค่อนข้างยากและที่สำคัญคือ Parkinson เป็นโรคที่ไม่มีทางหายมีแต่จะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆจะมากขึ้นเร็วแค่ไหนตอบไม่ได้มันแล้วแต่คนนะครับเป็นโรคที่ไม่มีทางหายเนี่ยฟังผมไว้ก่อนฟังดีๆเลย Parkinson ไม่มีทางหายถ้าคุณไปฟังที่ไหนมาบอกว่ามันหายได้เนี่ยคือโดนหลอกแน่นอนนะครับด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันนี้มันหายไม่ได้นะครับแต่เราอยู่กับมันได้นะครับ คุณลองไปปรึกษาคุณหมอทางด้าน Parkinson โดยเฉพาะนะครับเป็นหมอระบบประสาทนะครับเขาก็จะบอกคุณได้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไปนะครับแต่ผมเคยพูดเปรยๆไปในคลิปอื่นๆบ้างแล้วนะครับโดยเฉพาะคลิปเรื่องของความจำเสื่อมเพราะว่าในคลิปเรื่องความจำเสื่อมเนี่ยมันจะมีบางโรคที่มีอาการคล้าย Parkinson ร่วมมาด้วยนะครับแล้ว Parkinson ถ้าเป็นรุนแรงมากๆก็ความจำเสื่อมได้เหมือนกันนะฮะ ออกกำลังกายแล้วสัดส่วนลดทำไมน้ำหนักไม่ลดเพราะว่ากล้ามเนื้อมันเพิ่มขึ้นครับสิ่งที่ลดลงไปคือไขมันในร่างกายนะครับแต่ว่ากล้ามเนื้อมันเพิ่มขึ้นถ้าเกิดว่าเราเทียบปริมาณที่เท่ากันเนี่ยกล้ามเนื้อกับไขมันเนี่ยกล้ามเนื้อหนักกว่าไขมันเยอะเลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าไขมันมันหายแต่กล้ามเนื้อมันเพิ่มเนี่ยน้ำหนักคุณจะเพิ่มนะครับสูดดมเทียนหอมเป็นอันตรายต่อร่างกายไหมถ้าเกิดว่ามันอยู่ในที่เปิดน่ะอากาศถ่ายเทดีก็ไม่มีปัญหานะครับค่าตรวจ ATK 1,500บาทก็แพงดีเหมือนกันเนาะ หนังสือผมมีเรื่องของการออกกำลังกายปอดด้วยใช่นะครับเราก็บอกไปแล้วนะครับเอ่อคุณ Miss Kitty บอกว่าวิดีโอที่ชอบที่สุดคือเกี่ยวข้องกับคอลลาเจนนะครับตอนนี้เข้าใจแล้วเนาะว่าคอลลาเจนมันกินแล้วมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับมีเสียงดังแก๊กในหูข้างขวาบ่อยมากๆเป็นมาเดือนหนึ่งแล้วนะครับแต่ขยับกรามก็มีเสียงแค่ขยับกรามก็มีเสียงไม่มีอาการหูอื้อนะครับพวกนั้นก็ต้องไปลองดูซิว่าคุณมีปัญหาเรื่องของกรามที่มีปัญหาที่ข้อต่อกราม TMJ หรือเปล่าลองไปปรึกษากับหมอหูคอจมูกให้เขาดูก็ได้นะครับถ้าตอบถ้าเจอหมอหูคอจมูกคุณก็ถามไปเลยว่าแล้วนี่มันเป็นอะไรกันแน่แก้ยังไงเพราะว่ามันต้องรู้ก่อนว่ามันเป็นจากอะไรนะครับถ้าไม่รู้เนี่ยก็ตอบคุณไม่ได้นะว่ามันเป็นจากอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นการยื่นกรามมาข้างหน้าเหมือนกับคุณเคลียร์หูตอนขึ้นเครื่องบินน่ะมันแก๊กมันก็ไม่แปลกนะมันต้องแก๊กอยู่แล้วนะครับแล้วอย่างงั้นก็แก๊กไปตลอดด้วยไม่มีทางหายเพราะมันเป็นกลไกปกติของร่างกายที่จะต้องแก๊กแบบนั้นนะครับแต่แก๊กเนี่ยมันเหมือนกับแก๊กยังไงแก๊กเสียงดังเสียงเบานะครับเหมือนว่าคุณเคยมี Velcro ที่ติดกับรองเท้าเปล่า Velcro ตัวเขาเรียกว่าตีนตุ๊กแกเลยไม่รู้ว่าเวลาที่เราดึงออกมามันจะมีเสียงแป๊กๆๆๆเนี่ยถ้าเสียงแบบนั้นนะคือไอ้ Eustachian ของ tube ของคุณน่ะมันเปิดคือท่อที่เชื่อมระหว่างหูชั้นกลางกับจมูกเนี่ยมันเปิดเวลามันเปิดจะมีเสียงแก๊กอย่างงั้นน่ะอันเนี้ยปกติคุณต้องมีถ้าคุณไม่มีอะประหลาดนะครับแต่ถ้ามันแก๊กเสียงดังกว่านั้นเหมือนกระดูกมันเคลื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ต้องเป็นเพราะว่านี่อะข้อต่อกรามที่มันมีปัญหานะครับพูดถึงหมอพาลิตทางเดินอาหารต้องไปหาต่อเลยยังไงก็หน้าคล้ายไม่น่าคล้ายนะครับหน้าไม่เหมือนผมเลย เปลี่ยนห้องทำงานแล้วรู้สึกก็สบายดีนะครับกับไทย QR จากแอตแลนตาหรือเปล่าใช่ครับผมใช้กาตาร์เหมือนเดิมนั่นแหละครับหายใจไม่สะดวกคัดจมูกข้างหนึ่งตลอดเลยนะครับควรไปตรวจไหมครับควรสิครับนะถ้าคุณกังวลเพราะว่าจะได้รู้ว่าข้างนั้นมันมีอะไรตันอยู่หรือเปล่านะครับยากันชัก Dilantin เม็ดสามเหลี่ยมสีเหลืองคิดว่าแรงไหมครับไม่แรงครับธรรมดาแต่โดยทั่วไปเนี่ยผมไม่ค่อยจ่ายยาตรงนี้แล้วเพราะว่าผลข้างเคียงมันเยอะมากกว่ายาตัวอื่นที่เรามีในโลกนี้นะครับนะฮะ
แต่แน่นอนมันก็ต้องมีข้อจำกัดเรื่องของราคานะครับเดี๋ยวนี้ยากันชักตัวแรกที่ผมเลือกเนี่ยก็คือยาชื่อว่า Keppra นะครับ Levetiracetam ตัวนี้เนี่ยมันผลข้างเคียงน้อยมากๆเลยเมื่อเทียบกับยาตัวอื่นนะครับแต่ว่ามันราคาแพงดังนั้นคุณก็ต้องลองไปดูก่อนว่ามันสามารถใช้ Keppra ได้ไหมถ้าคุณต้องจ่ายคุณจ่ายไหวไหมหรือหมอเขามีเหตุผลที่ต้องจ่าย Dilantin ซึ่งเดี๋ยวเนี้ยสำหรับผมนะถ้าจ่าย Keppra ได้ไม่มีเหตุผลต้องจ่าย Dilantin นะครับแล้ว Keppra นี่ก็คุมการชักได้ดีอยู่แล้วด้วยนะผมจะแอดตัวอื่นเข้าไปก็ต่อเมื่อมันคุมไม่ได้เท่านั้นเองซึ่งก็น้อยมากถ้าเป็นกรณีนั้นผมก็เรียกหมอที่เขาเฉพาะทางมาดูให้แล้วแหละนะ มันจะมี2ตัวที่ยากันชักที่ผมใช้บ่อยๆเพราะว่ามันไม่ค่อยมีปฏิกิริยากับยาตัวอื่นก็คือตัว Keppra หรือ Levetiracetam กับอีกตัวหนึ่งคืออ่าชื่ออะไรอะ Lacosamide นะครับยี่ห้อชื่อ Vimpat นะ Vimpat กับเนี่ย Vimpat กับ Keppra 2ตัวเนี้ยที่ผมใช้บ่อยๆเพราะว่ามันกินคู่กับยาตัวอื่นแล้วไม่ค่อยเกิดปัญหาแต่ Dilantin เนี่ยกินคู่กับยาตัวอื่นมีปัญหากินไประยะเวลานานๆบางคนเหงือกบวมอีกต่างหากนะครับบางคนก็จะมีโรคแปลกๆนะครับคือต่อมน้ำเหลืองโตเต็มไปหมดเลยจาก Dilantin นะครับขอบคุณนิโคตินนะครับที่สนับสนุนมานะครับสนับสนุนมาทุกวันเลยเราก็ให้ลูกโป่งไปถือเล่นทุกวันนะครับอืม ผองลมแต่ท้องป่องมากทำ CT Scan ท้องแล้วผลปกติสบายใจได้แล้วครับไม่มีอะไรอยู่ในท้องนะครับถ้าท้องป่องก็แปลว่าคุณมีไขมันหน้าท้องเยอะหรืออาจจะเหตุผลอย่างอื่นก็ลองถามคุณหมอที่เขาตรวจดูก็ได้นะครับแค่นั้นก็บอกได้แล้วส่องกล้องกระเพาะอาหารหมอแจ้งว่าเจอเซลล์ผิดปกติตรวจทุกปีเซลล์จะกลับมาปกติได้ไหมครับอันนี้ต้องถามหมอที่เขาตรวจครับว่าเซลล์ผิดปกติของคุณมันคือเซลล์อะไรกันแน่นะครับเขาจะได้อธิบายนะครับขอบคุณคุณตุ๊กนะครับที่ส่งน้ำหอมมาให้นะครับแล้วก็คุณ Black Cat ส่ง Heart Me มานะ คุณจ๋าหรือคุณจ๋าอะไรเนี่ยแหละที่ส่งโรสมาให้แล้วก็คุณนางฟ้าส่งโรสก็ขอบคุณมากครับคุณไดฟุกุอืมสวัสดีนะครับการไม่กินข้าวขาวกินแต่เนื้อและผักสุขภาพจะดีขึ้นน้ำหนักลดลงจริงไหมครับไม่จริงหรอกครับนะมันต้องกินให้สมดุลยาลดกรดไหลย้อนมีผลต่อสุขภาพไหมถ้ารับประทานนานๆมีครับดังนั้นเราก็ไม่ควรจะรับประทานนานอยู่แล้วเราควรจะแก้ไขที่ต้นเหตุว่าทำไมมันถึงเป็นมากกว่านะครับซึ่งผมก็สอนไปแล้วว่าจะต้องทำยังไงบ้างอยู่ในคลิปเรื่องกรดไหลย้อนนะครับ สอบถามปัญหาสุขภาพจิตถ้าเป็นงานเกมแต่ว่าได้บัตรเข้างานแต่ว่าเกมที่จัดงานไม่ค่อยอยากโดนคิดว่าผมเดินทางไม่เสียเงินได้ไหมครับอ่านแล้วไม่เข้าใจครับผมว่าคุณเรียบเรียงความคิดของคุณใหม่แล้วก็เขียนมาดีกว่านะครับมีอาการเวลาอยู่กับคนอื่นจะพูดไม่ออกเงียบไปเลยจะโดนหาว่าใบ้หรือเปล่านะครับอยู่คนเดียวในบ้านนานๆเป็นไปไม่ได้เจอผู้คนหรือเปล่าครับก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับคุณก็ต้องลองไปคุยกับคนบ้างนะครับ ทานข้าวเสร็จแล้วก็เปรี้ยวปากเป็นเพราะอะไรอันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันครับถ้าเปรี้ยวอยู่ในปากจริงๆก็อาจจะเป็นเพราะคุณกินของเปรี้ยวก็ได้หรือว่าคุณมีกรดไหลย้อนอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะครับแต่ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับหมอปอที่โรงพยาบาลพระมงกุฎวันนี้บอกว่าโรคหอบหืดถ้านานแล้วไม่มีอาการคือหายขาดแล้วเดี๋ยวมันก็เป็นอีกได้ครับเพราะหอบหืดเนี่ยคนส่วนใหญ่ถ้าเป็นหมอที่ดูแลเรื่องหอบจริงๆนะเขาจะรู้เลยว่ามันหายไปได้แต่เดี๋ยวตอนอายุเยอะเนี่ย40-50มันจะกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับในหลายคนเสียด้วยไม่ใช่ว่าในคนคนเดียวนะครับ ทำ IF แต่ออกกำลังกายน้อยจะโยโย่ไหมครับก็โยโย่ได้ครับถ้าเกิดว่าคุณเลิกทำ IF มันก็กลับมาใหม่นะครับเพราะว่าความอยากกินของคุณมันมากกว่าถูกไหมประจำเดือนหายไป4เดือนเลยทานยาคุมตามคำแนะนำของหมอไป2เดือนแต่พอเลิกทานก็เป็นอีกควรจะทำยังไงควรจะกลับไปหาหมอเขาใหม่ครับเพราะว่ามันจะต้องปรับรอบเดือนแต่โดยทั่วไปปรับรอบเดือนเนี่ยมันไม่ใช่กินแค่2เดือนนะคือผมจำได้ว่ามันจะต้องมากกว่านั้นสัก6เดือนหรืออะไรนี่แหละนะครับเพราะปรับรอบเดือนนี่คือปรับให้ฮอร์โมนที่มันหลั่งออกมามันเป็นตามระยะเวลาที่ควรจะหลั่งนะครับ ถ้าแค่2เดือนอาจจะน้อยไปหน่อยแต่ว่าอันนี้ลองปรึกษาคุณหมอที่ดูแลเราแล้วกันนะครับผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญด้านนี้นะครับคุณพงศธรบอกว่าไปผ่าฟันคุดมาแล้วมีอาการปวดมากมียาแก้ปวดที่แรงกับ Alcoxia ไหมครับไม่มีครับเป็นยาที่ยากินไม่เอาพวก Tramadol หรือ Selective COX-2 ครับไม่มีครับมีตัวนี้นี่แหละนะที่ทานได้นะครับคุณเอาน้ำแข็งประคบเลยประคบไว้ตลอดเวลาที่ปวดแนะนำอย่างนี้ก่อนนะครับ แต่ถ้ามันปวดมากจริงแล้วมันบวมมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอันเนี้ยต้องไปตรวจแล้วว่ามันมีเลือดออก
ข้างใต้แผลของเราหรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่างนั้นมันจะปวดไม่หายต่อให้คุณกินยาก็ไม่หายก็ต้องไปเดรนเอาเลือดพวกนั้นออกนะครับซื้อหนังสือผมมา14เล่มแจกญาติพี่น้องโอ้ขอบคุณมากเลยครับนะลองไปอ่านดูแล้วกันนะครับน่าจะให้ข้อคิดดีๆกับหลายคนได้นะครับทุกไดเอทฟาสติ้งคีโตไฮคาร์บโลคาร์บทุกอย่างมุ่งสู่แคลอรี่เดฟิซิตคือน้ำหนักลดลงหมดใช่ไหมครับใช่ครับ reduce glutathione มันดูดซึมได้ดีขึ้นจริงๆหรือครับธรรมดาครับแค่การตลาดนะครับมื้อเย็นสำคัญไหมครับก็ถ้าเกิดคุณกินเพียงพอแล้วคุณจะกินมื้อไหนมันก็โอเคทั้งนั้นแหละครับสำหรับผมเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าผมไม่ค่อยกินมื้ออื่นเท่าไหร่มื้อเช้าก็ไม่ค่อยกินมื้อเที่ยงก็ไม่ค่อยกินดังนั้นมื้อเย็นของผมก็ต้องกินนะครับถ้าผมไม่กินมื้อเย็นก็แย่เลยครับถูกไหมคลิป NAD ช่วยให้เข้าใจ NAD NMN แบบ Quick Intensive เอาไปใช้งานได้เลยครับอืมนะจบสายเมทาโดนบังคับให้ทำงานในเรื่องนี้เฉพาะกิจก็ดีครับ คุณอ่านชื่อไม่ออกพลอยอังโจนะก็ลองไปฟังดูแล้วกันนะครับอ้อผมจะบอกให้ว่าเรื่องพวกวิทยาศาสตร์เทียมตอนเนี้ยแพทยสภาเขาเอาจริงแล้วนะเพราะว่าที่ผมรู้เพราะว่ารุ่นน้องผมคนหนึ่งเขาเข้าไปอยู่ในแพทยสภานะครับแล้วก็เมื่อวานได้คุยกันแป๊บหนึ่งนะฮะมีการจะจัดการแบบเด็ดขาดจริงๆแล้วตอนนี้เอาเรื่องแล้วคือใครที่แบบเล่นเรื่องสเต็มเซลล์นะฮะ เล่นเรื่อง NK cell NAD ฉีดกลูตาไทโอนนะครับหรือLive Blood Analysis พวกเนี้ยคือบางอย่างมันมีกฎหมายควบคุมแล้วเขาก็จะเอามาควบคุมจริงนะครับอย่าง NAD นี่เขาไปปราบถึงคลินิกเลยนะเออผมคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะพอมีข้ออรุ่มอร่วยบ้างแต่เขาบอกว่าไม่ได้นะฮะแล้วก็เรื่องของ Live Blood Analysis ที่แบบเจาะเลือดหยดเดียวแล้วเอาไปส่องกล้องจุลทรรศน์แล้วก็บอกว่าคุณเป็นโน่นเป็นนี่แล้วขาย cross correlation ต่ออันนี้ผิดกฎหมายแล้วนะครับ คือเขาไปจับตามโรงพยาบาลต่างๆ ถ้าเกิดโรงพยาบาลไหนอ้างว่าต่างประเทศผ่านอยผ่าน FDA แล้วเขาถึงเอามาทำกันที่โน่นที่นี่ทำกันคุณแจ้งแพทยสภาได้เลยตรงๆเลยมันผิดกฎหมายนะครับต่อให้เป็นโรงพยาบาลใหญ่แค่ไหนแล้วเขาเอามาทำก็ผิดครับนะสามารถแจ้งได้ตรงๆเลยกับแพทยสภานะครับอย่างนี้ผมก็เพิ่งรู้มาเหมือนกันว่าเขาปราบกันขนาดนี้เลยนะฮะแล้วก็เรื่อง NK cell กับเรื่องของ stem cell เหมือนกันเพราะว่าอันเนี้ยถือว่ามันยังไม่ถูกต้องแล้วเขาก็จะเอาเรื่องเข้าที่ประชุมน่าจะใช้เวลาหลายเดือนอยู่เหมือนกันกว่าเรื่องมันจะออกมาเรียบร้อยนะครับแต่ว่าเรื่องเนี้ยก็คือไม่ถูกต้องนะแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมอาจจะมีคุยกับคนคนหนึ่งนะคือผมก็รู้จักเขาหรอกแต่น้องเขาบอกมาว่าอยากจะให้สัมภาษณ์ผมนะครับชื่อคุณประกิตนะรู้สึกว่าทำเรื่องของการลงทุนอะไรสักอย่างผมไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวนะ ก็เขาบอกว่าชื่อเล่นชื่อปิงนะครับเดี๋ยวก็มีสัมภาษณ์กับเขาในวันที่23ตุลานะช่วงเวลาประเทศไทยน่าจะประมาณ9โมงเช้านะครับก็เป็นวันหยุดที่ไทยด้วยดังนั้นก็อาจจะคุยได้นิดหนึ่งนะครับว่าผมก็ได้ความรู้ในแง่มุมของผมในเรื่องของ stem cell นะครับเพราะว่าผมทราบมาว่ามันจะมีบริษัทพยายามจะเอาเข้าตลาดหุ้นแล้วก็ IPO ซึ่งพวกนี้เนี่ยนะถ้าเข้าตลาดหุ้นคนทุกคนก็อยากจะแห่เข้าไปโอ้ stem cell มันทำโน่นทำนี่ได้เยอะแยะไปหมดแต่ว่า ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับอันถ้าฟอก1ใบอีกใบหนึ่งปกติสามารถมีลูกได้ไหมเสี่ยงอะไรบ้างก็ไม่ได้เสี่ยงอะไรครับคือคุณจะต้องไปตรวจสอบดูซิว่าปริมาณของอสุจิของคุณมันยังมีอยู่แค่ไหนนะครับถ้ามันยังมีอยู่แข็งแรงดีก็มีลูกได้นะครับอืมดวงจันทร์สวยมากก็ดีนะครับขอบคุณคุณสาริตานะครับที่สนับสนุนมานะครับเอาลูกโป่งไปนะฮะ แคลเซียมคาร์บอเนต1,500มิลลิลิตรน่าจะ1,500มิลลิกรัมครับแบ่งทานเป็นเม็ดเล็กได้ไหมครับได้ครับ HCV กับ HBV ทำให้เกิด liver cirrhosis ได้อย่างไรมันทำให้เกิด chronic liver injury ครับถ้าเกิด chronic liver injury พวกนี้ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของ DNA ต่างๆได้นะครับต้อเนื้อถ้ากินวิตามินบำรุงตาต้อเนื้อจะขยับออกไหมครับไม่ขยับออกครับต้อเนื้อต้องไปผ่าเท่านั้นครับแล้วก็ต้องกินแล้วต้องอย่าไปเจอแสงกับลมนะครับมันถึงจะไม่เป็นซ้ำนะครับ วัณโรคในผู้สูงอายุรักษาหายไปแล้วยังสามารถกลับมาเป็นได้อีกไหมถ้าไปติดมาอีกรอบก็เป็นได้ครับน้ำมันป่าสนมีของปลอมไหมครับน่าจะมีครับนะต้องดูแลพ่อแม่อายุ89-87บางทีรู้สึกว่าใจเศร้าแต่ท่านพูดแต่เรื่องเจ็บปวดนะครับมันก็
ลำบากเหมือนกันเนาะบางทีที่เราต้องฟังคนพูดแต่เรื่องนี้เรื่อยๆทั้งวันเราก็ต้องเปลี่ยนเรื่องครับคนที่เขาคุยเรื่องที่เราไม่อยากคุยเราก็ต้องคุยชวนคุยเรื่องอื่นชวนไปข้างนอกชวนไปเจอธรรมชาติบ้างเข็นออกไปข้างนอกบ้างเอาหลานมาเล่นด้วยบ้างเอาสุนัขมาให้เลี้ยงอย่างเงี้ยนะครับคือทำให้จิตใจเขาไม่ไปโฟกัสกับความเจ็บปวดนะครับถึงจะทำให้เขาดีขึ้นได้นะครับของคุณนิรินทร์นะครับส่งฮาร์ตมีมาให้นะครับกินน้อยๆอดอาหารแบบระบบเผาผลาญจะพังจริงไหมครับมันก็มีส่วนได้เหมือนกันนะครับคือมันก็ไม่ได้พังขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันก็เป็นการสุดโต่งจนเกินไปนะครับอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นก็ได้นะครับ เนื้องอกในหลอดเลือดนี่ร้ายแรงมากไหมครับร้ายแรงมากครับเนื้องอกในหลอดเลือดเนี่ยเกือบจะทั้งหมดเนี่ยเป็นมะเร็งนะครับเรียกว่า angiosarcoma นะครับภาวะนี้เนี่ยเจอได้ยากมากแล้วพอมันเป็นขึ้นมาทีหนึ่งเนี่ยมันแทบจะรักษาไม่ได้เลยเพราะว่ามันจะเจอตอนที่มันกระจายไปแล้วเนื่องจากมันอยู่ในหลอดเลือดมันก็กระจายไปที่อื่นได้นะแต่รายละเอียดเนี่ยต้องไปปรึกษาคุณหมอที่เขาตรวจเจอว่าเขาสงสัยว่าจะทำยังไงกับมันต่อได้ดีบ้างนะครับกินรังผึ้งค่อนข้างเยอะมีอาการเหมือนจะอาเจียน ก็อย่าไปกินครับ มันน่าจะมีสารเคมีอะไรสักอย่างอยู่ในนั้นมันไม่ได้แพ้หรอกครับนะครับอืมนอน6ชั่วโมงแต่ยังปวดหัวบ่อย6ชั่วโมงนอนไม่พอครับต้องไปนอนให้มันเกิน7ชั่วโมงก่อนแล้วค่อยมาว่ากันว่าไอ้นี่นอนพอแล้วนะครับขอบคุณคุณไหมนะครับที่สนับสนุนมานะครับคือถ้าเกิดใครเจอ pseudo science อะไรแปลกๆซึ่งแบบอยู่มีหมอคนหนึ่งพูดแบบอะไรอย่างเงี้ยเขาขายของนะคุณแจ้งแพทยสภาไปก่อนเพื่อความแน่นอนนะครับคุณมักจะถูกนะครับเตรียมของตักบาตรเรียบร้อยก็ดีนะครับ หนังสือสามารถสั่งได้ทางไหน Shopee Lazada C1 นะครับมีหมดเลยแล้วถ้าอยากได้อีบุ๊กก็ MEP นะครับก็มีนะมีนิ้วในถุงน้ำดี1เซนควรผ่าเอาออกไหมขึ้นกับเหตุผลของคุณว่าจะผ่าหรือไม่ผ่าดีนะครับเพราะว่าการเก็บไว้มันก็มีความเสี่ยงต่อการเกิดนิ่วในถุงน้ำดีที่มันทำให้ถุงน้ำดีอักเสบได้ผมเคยเล่าไปแล้วในคลิปเรื่องของนิ่วในถุงน้ำดีว่าเมื่อไหร่ที่เราสมควรผ่าไปฟังในคลิปนั้นดูนะครับแมงหวีในท้องไม่มีครับนะฮะ เคยน้ำหนักลดด้วยการกินแตงโมแทนมื้อเย็นโอเคนะกลับมากินแตงโม1 ใน 4ของลูกน้ำหนักลดไปทีละโลส่วนไหนวันไหนกินอาหารอื่นๆน้ำหนักก็ไม่ลงก็ไม่แปลกใจคุณไม่มีน้ำอยู่ในร่างกายนะครับบางคนตื่นมาตอนเช้าน้ำหนักลดลงไปมันก็เพราะว่ากลางคืนน้ำระเหยไปแค่นั้นเองคุณไม่ได้กินอะไรเข้าไปน้ำก็เบาทำให้ตัวเบาลงนะครับหนังสือผมยังอ่านไม่จบไม่เป็นไรครับค่อยๆนะครับพิกัดเสื้อผมก็จำไม่ได้เหมือนกันน่าจะของ Uniqlo นี่แหละหรืออะไรสักอย่างเนาะ จำนวนชั่วโมงการนอนส่งผลกับการขับถ่ายไหมครับ มีผลได้ครับเที่ยวสาว Escort ยังไงให้เสี่ยงโรคน้อยที่สุดครับเอ่อเสี่ยงโรคน้อยที่สุดคุณก็จะต้องขอดูอวัยวะเพศของเขาก่อนว่ามันมีการติดเชื้อไหมมีกลิ่นดูแลสุขภาพยังไงอันนั้นคือเสี่ยงน้อยที่สุดเปิดไฟขอดูเลยถ้าคุณกล้าขนาดนั้นแล้วนะครับแล้วก็ดูซิว่าเขามีใบตรวจเลือดครบทุกอย่างในการมีเพศสัมพันธ์อะไรกับคุณหรือเปล่านะครับนอกเหนือจากนี้คุณก็ควรจะต้องไปหายา Doxyprep มากินนะ Doxyprep คืออะไรไปหาเอาเองเพราะว่าผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับเรื่อง Doxyprep นะครับน่าก็จะปลอดภัยนะครับ แล้วก็ฉีดวัคซีน HPV แล้วหรือยังนะครับอืมถ้าใครไม่เข้าใจเรื่องนี้ก็หมายความว่าคุณอีฟนิกสตาร์เนี่ยเขาจะไปเที่ยวโสเภณีนะเขาอยากจะมีเพศสัมพันธ์กับโสเภณียังไงให้ปลอดภัยที่สุดวิธีปลอดภัยที่สุดก็คือคุณจะต้องเช็คว่าเขามีโรคอะไรสักอย่างอยู่หรือเปล่าที่ที่ดูได้ก็คือมี2ที่อวัยวะเพศกับปากนะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยในปากก็มีเชื้อได้นะจากแผลในปากแผลเฮอร์ปีสแผลอะไรพวกนี้นะครับ จากเริมที่อยู่ในปากก็ได้มันสามารถติดได้นะครับแล้วก็อวัยวะเพศก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับสิ่งคัดหลั่งที่เกิดจากตัวอวัยวะเพศนะก็มีติดเชื้อได้เหมือนกันคุณก็ต้องขอดูถ้าเกิดไม่ขอดูไม่มีทางรู้นะครับดมกลิ่นด้วยนะถ้ากลิ่นมันเหม็นมีอะไรสักอย่างนะถ้าเจอแบบนั้นคุณก็ไม่ต้องมีอะไรด้วยเพราะว่ามันก็เสี่ยงที่คุณจะติดอะไรมาถูกต้องไหมนะครับแล้วก็แน่นอนถุงยางคุณก็ต้องใช้นะครับไม่ว่าจะทำรักด้วยปากหรืออะไรถ้าไม่ใช้ถุงยางคุณก็มีโอกาสติดโรคพวกนี้มาเหมือนกันแน่นอนนะครับ คุณจะเล่นกับโอกาสแค่ไหนคุณต้องรู้ตรงนี้ด้วยนะครับทาน Keto Diet รู้สึกว่าถ้าทานแค่เนื้อสัตว์
เอ่อสามารถทานถั่วลิสงปริมาณ200ต่อกรัม100กรัมต่อวันเพิ่มขึ้นมาได้ไหมครับได้อยู่แล้วครับ Keto Diet เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทานไปตลอดนะคุณทานสักระยะหนึ่งถ้าเกิดว่าน้ำหนักคุณเข้าเป้าหมายแล้วเนี่ยให้ค่อยๆหยุดทานนะครับไม่งั้นเนี่ยจะระยะยาวจะมีปัญหาเรื่องของไขมันที่มันสูงมากขึ้น LDL คุณจะสูงเยอะนะครับแล้วสูงเยอะนี่ไม่ได้ดีนะครับแย่ด้วยซ้ำไปแต่ว่าอย่าไปฟังพวกกูรูคีโตเขาเยอะนะครับเพราะว่าเขาจะบอกว่าLDL สูงไม่ได้เป็นอะไรนะก็เป็นทั้งนั้นนะ ปัญหาทุกเรื่องที่อยากรู้ทำคลิปไว้แล้วก็ประมาณนั้นครับปัญหา TMJ ต้องเจอทันตแพทย์ดีก็ไปเจอเลยนะครับถ้ามันเป็นปัญหา TMJ จริงๆนะถ้าไม่ใช่คุณต้องไปหาหมอหูคอจมูกให้เขาดูก่อนนะครับเป็น RSV ไม่ได้นอนโรงพยาบาลก็ดีแล้วครับ Long term effect using Ozempic for weight loss is safe for long term use maybe safe maybe not ผมเคยทำคลิปเรื่อง Ozempic ไปแล้วนะครับลองไปฟังในคลิปนั้นดูก็ได้ว่ามันมีปัญหาอะไรได้บ้างถ้าเกิดว่าโชคร้ายหน่อยเกิดตับอ่อนอักเสบมานี่ก็สวยสวยเลยบอกเลยนะวิตามินซีที่ขายกัน1,000มิลลิกรัมร้านทั่วไปทานแล้วส่งผลดีต่อสุขภาพไหมธรรมดาครับถ้าเกิดคุณขาดวิตามินซีกินเข้าไปก็จะส่งผลดีแต่ถ้าเกิดคุณไม่ขาดกินเข้าไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับขอบคุณคุณจอยดีนะครับส่งฮาร์ m มีมาให้นะฮะ ทำ LASIK ตามาได้2ปีแล้วหยอดน้ำตาเทียมแบบไม่สารกันบูดถ้าเปลี่ยนมาหยอดแบบมีสารได้ไหมครับก็ไม่แนะนำครับเพราะว่าถ้าหยอดแบบมีสารนานๆก็จะตาแห้งกว่าเดิมนะครับทำสควอตในห้องซาวนาจนเหนื่อยช่วยลดเวลาในการเกิด Heat Shock โปรตีนอย่างที่แนะนำที่20นาทีไหมอันนี้ไม่มีใครเคยศึกษาไว้ครับดังนั้นผมก็ไม่สามารถตอบคุณได้เหมือนกันครับขอบคุณคุณอัชราพันธ์นะครับส่งฮาร์ m มีมาให้นะครับแล้วก็คุณยูรินะครับที่เปลี่ยนรูปแล้วนะฮะได้ทีมเบรสเลตจากคุณอัชราพันธ์ก็ขอบคุณมากนะครับที่ส่งมาให้นะฮะ หมอเถื่อนประเทศไทยเยอะเยอะเยอะจริงนะครับเดี๋ยววันเสาร์นี้เรามาพูดเรื่องบอสหมอเอกกันอืมจะให้รู้ว่าผมจะพูดในแง่มุมไหนบ้างคุณรอแล้วกันนะวันเสาร์นะแต่เอาจริงๆเป็นเรื่องที่ผมจะมาบ่นซะมากกว่านะครับเรื่องหมอปลอมเนี่ยโหเยอะแยะไปหมดนะคุณจะต้องพยายามจับให้ได้นะแล้วของพวกนี้ต้องอย่าปล่อยผ่านนะครับถ้าเจอปุ๊บก็ต้องรายงานนะครับบอกไว้ก่อนว่าหมอเถื่อนเนี่ยแพทยสภาทำอะไรไม่ได้นะแต่กฎหมายทำได้ครับ เพราะแพทยสภาเขาทำได้เฉพาะหมอจริงเท่านั้นเองนะฮะถ้าเป็นหมอปลอมเนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องของกฎหมายละมีโทษทั้งจำคุกทั้งปรับเลยด้วยนะฮะรู้สึกจะ30,000บาทกับ3 ปีหรืออะไรนี่แหละนะการอักเสบคืออะไรเป็นคำถามที่จะดีก็ดีจะกวนตีนก็ได้นะครับไม่รู้คุณจะถามในแง่ไหนเหมือนกันนะถ้าตอบดีๆก็คือการอักเสบเนี่ยเป็นการที่ร่างกายของคุณนะมันตอบสนองต่อสิ่งหนึ่งซึ่งเข้ามาทำอันตรายกับร่างกายนะครับในการตอบสนองเนี่ยก็จะต้องมีการระดมภูมิคุ้มกันของเราออกมาเพื่อจัดการกับสิ่งนั้นแล้วภูมิคุ้มกันของเราที่ออกมาเนี่ยมันก็จะต้องมีความเหมาะสมกับสิ่งที่เข้ามาต่อสู้กับเรานะครับเช่น สมมุติว่าเรามีโจรคนหนึ่งเข้ามาในบ้านเราเนี่ยแต่เป็นโจรที่แบบโจรมือเปล่าอะไรเงี้ยวิธีการตอบโต้กับโจรคนนั้นก็แบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดโจรมันมาทีเดียว10 คนอย่างเงี้ยหรือว่าถืออาวุธครบมือมาคุณก็ต้องมีวิธีการตอบโต้ที่แตกต่างกันไปร่างกายของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับขึ้นอยู่กับสิ่งที่เข้ามาในร่างกายเรามันคืออะไรนะครับแล้วการที่ตอบสนองแบบนี้นี่แหละเราเรียกว่าการอักเสบนะครับ เช่นมีเชื้อโรคเข้ามาคุณจะต้องมีการตอบสนองเอาเม็ดเลือดขาวตัวนี้ไปจัดการนะครับจัดการไม่ได้มันก็ต้องส่งสารเรียกเพื่อนมันมานะฮะเอาไปต่อสู้ไอ้เนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยคือการอักเสบพูดง่ายคือสงครามในการกำจัดสิ่งแปลกปลอมออกจากร่างกายเราเรียกว่าการอักเสบทั้งหมดเลยนะครับถามว่ามีผลดีไหมมีครับถ้าเกิดคุณไม่มีการอักเสบในร่างกายคุณตายไปแล้วตายตั้งแต่ยังไม่ลืมตาดูโลกเลยด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าการที่คุณมีแผลคุณต้องใช้การอักเสบไม่งั้นแผลคุณจะไม่หายนะครับ การที่คุณติดเชื้อคุณต้องมีการอักเสบไม่งั้นถ้าเกิดคุณกินแต่ยาฆ่าเชื้ออย่างเดียวคุณไม่หายนะครับบางคนบอกว่าจะเอาสารอะไรสักอย่างให้คุณกินเพื่อต้านการอักเสบทั้งหมดในร่างกายคุณถ้ามันทำได้อย่างนั้นจริงนะคุณตายแน่นอนบอกได้เลยนะฮะอืมเจอก้อนตรงคอใต้คางข้างขวาก้อนไม่ใหญ่ผิวเรียบขนาดไม่โตขึ้นมาเป็น8 เดือนแล้วไปอัลตราซาวด์เขาอ่านผลว่า retain fatty hilum ต่อไปมันจะมีโอกาสโตหรืออันตรายไหมถ้าเป็นแบบนั้นไม่โตแล้วครับ น้ำมันพืชที่มันแย่เหมือนที่ตามมาบางสื่อบอกกันไหมครับไม่แย่หรอกครับน้ำมันพืชเนี่ยมันเป็นน้ำมันพืชที่โอเคนะคือถ้าสมัยก่อนอาจจะใช่เพราะว่า
น้ำมันพืชในสมัยก่อนตอนที่เขาทำใหม่ๆเนี่ยมันจะมีกระบวนการหนึ่งเราเรียกว่า hydrogenation นะครับเพื่อเติมไอ้พันธะต่างๆของพันธะทางเคมีของตัวน้ำมันพืชนะครับไอ้นั่นแหละมีปัญหานะครับเขาจึงยกเลิกวิธีการทำ hydrogenation ไปเรียบร้อยแล้วคือไม่มีทำอีกแล้วถ้าไม่มีทำอีกแล้วเนี่ยคือน้ำมันพืชไม่ได้อันตรายอะไรเลยนะครับแต่มันจะมีกูรูบางคนที่บอกว่าน้ำมันหมูเนี่ยเป็นน้ำมันที่ดีที่สุดไม่ได้เพิ่มคอเลสเตอรอลอย่างที่ทุกคนคิดแล้วมันก็ไม่ได้อันตรายอะไรอันตรายครับถ้าน้ำมันหมูเทียบกับน้ำมันพืชปริมาณเท่ากันเนี่ยน้ำมันพืชปลอดภัยกว่าเดี๋ยวนี้แน่นอนความรู้อย่างนี้ถูกต้องอยู่แล้วนะครับข้อยกเว้นของมันก็คือถ้าคุณเอาน้ำมันพืชเนี่ยไปประกอบอาหารแล้วคุณทำให้มันเกิดควันสีดำขึ้นมานั่นแหละไม่ได้เพราะว่าควันสีดำทำให้เกิดมะเร็งได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณจะเอาไปประกอบอาหารคุณต้องเลือกชนิดน้ำมันให้เหมาะกับความร้อนที่คุณจะใช้ตรงเนี้ยผมบอกคุณไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนทำอาหารเก่งดังนั้นผมก็จะเลือกน้ำมันไม่เป็นผมก็จะเลือกเอาอะไรที่ผมอยากจะเลือกมาแล้วก็ลองทำดูว่ามันเกิดควันไม่เกิดควันถ้ามันเกิดควันผมก็ไม่ใช้แล้วส่วนใหญ่ผมทำอาหารผมไม่ใช้น้ำมันอะไรเลยสักอย่างนะครับไม่ใส่เลยสักนิดเดียวก็ไม่ใส่นะครับไข่เจียวก็เจียวไม่มีน้ำมันไข่ดาวก็ไม่มีน้ำมันหรือหมูอะไรก็ไม่มีน้ำมันทำไมไม่ได้เป็นเพราะว่าผมทำอาหารคลีนหรืออะไรหรอกครับเพราะว่าผมขี้เกียจผมชอบขั้นตอนเดียวจบเลยนะไข่เจียวก็เอามาแล้วก็ตีๆแล้วก็ผสมอะไรเข้าไปก็โยนเข้าไปเรียบร้อยมันมันเป็นก้อนแบนๆออกมาให้เรากินได้ก็โอเคแล้วนะให้มันสุกก็กินดังนั้นผมไม่ได้สนใจว่ามันจะคลีนไม่คลีนไม่ใช่เพราะว่าผมพิถีพิถันกับการทำอาหารหรอกครับเพราะว่าขี้เกียจนะง่ายๆเลยนะแนะนำให้พ่อแม่เลิกเหล้าเลิกเบียร์หน่อยไม่อยากให้เขามีปัญหาสุขภาพในอนาคตอยากอยู่กับเขาเป็นนานๆเขาพูดแล้วก็บอกว่ากินเป็นยา อืมถ้าอย่างนั้นเนี่ยคืออันนี้มันก็ลำบากเหมือนกันนะบางทีเราอาจจะต้องบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็นเด็กสัก5ขวบแล้วไปขอกินเบียร์นะพ่อแม่เขาจะให้เรากินไหมนะครับหรือถ้าเกิดพ่อแม่มีหลานหลานออกมาปุ๊บคลอดออกมา1เดือนเอาเบียร์ผสมนมให้ลูกกินเพื่อสุขภาพไหมเนาะก็น่าคิดเหมือนกันถ้ามันเพื่อสุขภาพแล้วทำไมเราไม่ให้ทารกกินน่ะเผื่อทารกเขาจะโตมาเป็นเด็กมีคุณภาพบ้างนะ รีบเริ่มตั้งแต่ตอนเล็กๆอาจจะได้เก่งขึ้นนะใช่ไหมผมก็ไม่มีคำตอบสำเร็จรูปให้กรณีนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็ยังไงเขาก็จะไม่เลิกเขาจะหาเหตุผลก็ได้บางทีเราอาจจะต้องบอกเขาไปตรงๆนะครับคือกินก็กินได้นะแต่ว่าจำกัดปริมาณหน่อยที่กินเพื่อสุขภาพเนี่ยผู้หญิงก็อาจจะเบียร์ได้แค่วันละกระป๋องหนึ่งไม่เกินนี้นะครับอย่างมากนะครับแล้วถ้าเกิดว่ากินเข้าไปแล้วมันอ้วนขึ้นหรือว่าตัวน้ำหนักเราเยอะหรือไขมันไตรกลีเซอไรด์มันเพิ่มขึ้นก็ต้องพยายามลดนะครับไม่งั้นมันก็เกิดผลเสียต่อร่างกายนะครับแล้วบางทีถ้าบอกว่ากินเป็นยาคือเราก็ต้องถามเขาต่อว่าแล้วเอาอะไรมาวัดผลสุขภาพตรงไหนที่มันดีขึ้นแม่กินแล้วสุขภาพตรงไหนดีขึ้นบ้างไปตรวจสุขภาพกันไหมถ้าตรวจสุขภาพแล้วแม่สุขภาพแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะผลเลือดไม่มีปัญหาความดันก็ปกติดีไขมันเบาหวานไม่มีปัญหาน้ำหนักปกติกระดูกไม่พรุนแม่กินต่อสิ่งที่ทำเนี่ยอาจจะเป็นเรากังวลไปเองก็ได้แต่แม่ช่วยทำให้เราสบายใจมาหน่อยหนึ่งได้ไหมว่าลองไปตรวจดูหน่อยว่ามันไม่เป็นอะไรแล้วก็กินปริมาณจำกัดไม่ใช่กินแบบเละเทะไปหมดแบบวันนี้กินขวดหนึ่งอันนี้ไม่ได้นะครับ หัวใจเต้นเร็วต้องหาหมอจิตเวชไหมครับไม่จำเป็นนะครับก็คือถ้าเกิดเป็นโรคหัวใจก็ต้องหาหมอหัวใจแต่ถ้าเป็นโรคทางด้าน panic จิตเวชก็ต้องหาหมอจิตเวชดังนั้นต้องไปตรวจก่อนว่าคุณเป็นอะไรกันแน่นะครับ Propranolol ช่วยลดอาการประหม่าได้จริงครับถ้าให้ผมเลือกกินวิตามินกินวิตามินอะไรครับผมกินวิตามินดีอยู่แล้วครับเพราะว่าผมไม่ค่อยเจอแสงดังนั้นขาดวิตามินดีได้ง่ายๆก็จะเลือกกินตัวนี้นะครับตัวอื่นก็ขี้เกียจกินนะครับ เครื่องฟอกอากาศควรตั้งมุมไหนของห้องมุมไหนก็ได้ครับที่มันไม่เป่าโดนหน้าคุณนะครับจะดีที่สุดนะครับคุณเจเจคุณชื่อจริงว่าประกิตศิริวัฒนเกตเหรอเพิ่งรู้นะเป็นคุณนี่เองชื่อเนี้ยคุ้นๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณชื่อนี้มาก่อนนะครับนึกว่าชื่อเจเจนี่ย่อมาจากอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะจันเจ้าหรืออะไรเจมส์จิหรืออะไรเงี้ยเนาะอาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าคุณชื่อประกิตนะครับซึ่งไม่ค่อยเหมาะกับชื่อเล่นของคุณเลย แต่ก็เอาเถอะอันนั้นมันอาจจะเท่ก็ได้นะครับก็ดีเหมือนกันทานโปรไบโอติกช่วยป้องกันมะเร็งปากมดลูกไม่จริงครับอันนี้ไม่จริงเลยนะครับส่วนสูง172ควรหนักเท่าไรครับก็อืหนัก72ก็ได้ครับถ้าเกิดว่าคุณกล้ามเนื้อของคุณมันโอเคดีนะพรุ่งนี้ไปใส่บาตรไปพักผ่อนก่อนเลยครับ
อาการไส้ติ่งแตกเกิดจากอะไรเกิดจากไส้ติ่งมันอักเสบนานๆแล้วก็ไม่ได้ผ่ามันก็เลยแตกนะครับผ่าไม่ผ่าต่างกันยังไงครับไม่ผ่าก็ตายครับถ้าผ่าก็จะรอดได้ครับถ้าไม่ผ่าบางคนรอดมาแล้วระยะยาวก็จะมีลำไส้มันผิดปกติไปได้นะครับแล้วก็สุดท้ายบางคนเกิดมะเร็งได้เหมือนกันนั้นไส้ติ่งเนี่ยเดี๋ยวนี้วิธีการรักษาคือผ่าเสมอไม่มีการไม่ผ่านะครับ ความดันโลหิตหน่อยปกติทานยา Dafiro ไม่รู้จัก Dafiro ครับต้องบอกชื่อจริงของมันมานะครับทานมานานพอสมควรคือถ้าเกิดคุณกังวลอะไรเนี่ยก็ปรึกษาคุณหมอที่รักษาก็ได้เพราะว่าผมไม่รู้จักว่า Dafiro เนี่ยคือมันเป็นยาอะไรกันแน่ชื่อทางการแพทย์คืออะไรนะครับชื่อการค้าผมไม่รู้จักยี่ห้อพวกนี้นะครับระยะหลังวัดความดันได้90-54ถือว่าต่ำเกินไปไหมก็ค่อนข้างที่จะต่ำนะครับน่าจะมีการปรับลดยาได้แต่หยุดไปเลยเนี่ยก็คงจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไรนะครับ ขอบคุณคุณสิริอรดานะครับส่ง Baby Hippo มาคือน้องหมูเด้งนั่นเองนะครับแล้วก็ Baby Ghost มานะครับคือผีที่นั่งหมูเด้งก็น่าจะเป็นถ้าพูดก็น่าจะเป็นหมูเด้งเวอร์ชันที่หยดเนาะเออเอ๊ะมีคนทำมีมนี้ไปยังนะถ้าไม่มีคุณลองไปทำดูสินะครับหมูเด้งกับที่หยดมันอยู่ด้วยกันได้ไหมยังมีหมูเด้งกับหมีเนยอยู่ด้วยกันเลยครับหมูเด้งกัดหมีเนยผมเคยเห็นเมื่อเช้านี้เองนะฮะ ออกกำลังกายช่วง4-5ทุ่มมีผลต่อ growth hormone ไหมก็ถ้าเกิดคุณนอนเวลาเดิมทุกวันนอนหลับสนิทนะครับไม่ได้เปลี่ยนเวลานอนไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีผลอะไรที่เป็นผลเสียครับมีแต่ผลดีนะครับขอบคุณโดนัทแล้วก็ดอกกุหลาบจากพี่แอ๋วนะครับวิเคราะห์เรื่องบอสได้ความรู้เยอะมากก็เดี๋ยวรอฟังพรุ่งนี้ต่ออีกรอบหนึ่งมันจะมีอีกรอบหนึ่งนะครับที่ผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ คนที่ร่างกายแข็งแรงวิ่งตอนที่มีฝุ่นแต่เขาไม่ได้มีอาการเหมือนคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ปอดเขาแข็งแรงต้านฝุ่นจะมีผลอะไรระยะยาวมีผลระยะยาวอยู่ดีครับปอดแข็งแรงมันไม่มีปอดแข็งแรงครับปอดไม่มีทางแข็งแรงได้ครับแล้วก็ปอดไม่สามารถต้านฝุ่นได้นะครับไม่มีทางต้านฝุ่นได้ดังนั้นคุณโดนฝุ่นเข้าไปคุณก็เจอไปแน่นอนนะครับ ตรวจเจอซีสที่เต้านมมีอาการอักเสบไม่มากควรผ่าออกหรือเปล่าควรจะต้องปรึกษาคุณหมอเขาก่อนเลยนะครับว่ามันจำเป็นต้องผ่าหรือไม่ต้องผ่านะครับโดยทั่วไปเนี่ยผมไม่สามารถบอกได้ว่ามันต้องผ่าหรือไม่ต้องผ่าจากแค่การเล่าเฉยๆนะครับฝังเข็มไม่ช่วยเรื่องแก้เรื่องการปวดฟันนะครับมันจะทำให้ปวดมากขึ้นต่างหากนะครับมึนหัวรำคาญทั้งวันหมอบอกว่าอาการไม่เฉพาะเจาะจงโรคใดมีอันตรายอะไรที่ต้องโฟกัสนอกจากหลอดเลือดสมองไหมครับโรคหยุดหายใจในขณะหลับครับอันเนี้ย หลายคนไม่เคยตรวจมาก่อนแล้วก็ไม่เคยสนใจจะไปตรวจด้วยคือต้องไปตรวจการนอนหลับเลยบางคนหยุดหายใจในขณะหลับแล้วก็มีอาการอย่างเงี้ยโดยที่คุณหาสาเหตุไม่เจอแล้วก็รักษาหายขาดแน่นอนนะดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่เคยตรวจมาก่อนไปตรวจเลยครับคุณณัฐพรนะครับปวดฟันหลังทำหัตถการฝังเข็มไม่ดีครับผมจะมาดูที่เขาแข่งผู้สูงอายุที่ศิริราชวันที่29ตุลาไหมอ่าวันนั้นผมอาจจะไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าผมน่าจะกำลังวุ่นวายอะไรสักอย่างอยู่นะครับ กินอะไรได้อ่านหนังสือโล่งๆครับกินอาหารให้คุณไม่หิวอะถ้าหิวมันอ่านไม่รู้เรื่องนะครับต้องกินอาหารให้มันอิ่มแต่ก็ถ้าไม่ใช่อิ่มเกินไปอิ่มเกินไปก็ง่วงนอนอีกนะครับแล้วก็ที่เหลืออาจจะกินกาแฟหรือกินน้ำเย็นก็ช่วยได้บ้างนะครับร่างกายกำจัดสิ่งแปลกปลอมเล็กๆที่ฝังอยู่ในผิวหนังหรือในเนื้อเยื่อได้เองหรือเปล่าถ้ามันเล็กมากๆแล้วไม่มีเข้ามาเพิ่มก็สามารถทำได้ครับสารดูดความชื้นผลิตจากเคลไม่มีอยแล้วเอาซองไปใส่ในอาหารอันตรายไหมครับ ก็มันก็อาจจะอันตรายก็ได้นะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรตามที่เขาบอกจริงหรือเปล่านะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากเกสรดอกไม้ถ้าทานแล้วมีผลดีขึ้นไหมครับอันนี้ตอบไม่ได้นะครับโดยทั่วไปมันก็ไม่ค่อยมีอะไรแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะลองดูสักระยะหนึ่งก็สังเกตตัวเองแล้วกันว่าดีขึ้นหรือเปล่าถ้าดีขึ้นก็โอเคทานต่อถ้าไม่ดีขึ้นก็เอาไปโยนทิ้งนะครับหรือจะเอาไปใส่ถุงให้ปลากินอย่างกรณีของ The Icon ก็ได้นะครับหมอกระเป๋าที่ฉีดโบที่บ้านก็เยอะนะนั่นแหละ มีเครื่องฟอกอากาศขายไหมไม่มีครับนะผู้ใหญ่เป็น RSV อันตรายไหมอันตรายได้ครับหนังสือของผมซื้อมาแล้วคุณพบบอกว่ารู้สึกพาร์ตที่เล่าเรื่องอ่านหนังสือ USMLE ถึกดีอะเรารู้สึกว่ามีไฟอ่านหนังสือขึ้นมาเลยนั่นแหละนะคือผมเนี่ยโชคดีอย่างหนึ่งซึ่งเป็นคนที่ไม่เคยท้ออะไรมาก่อนนะครับไม่เคย
ตอนสมัยเรียนก็ไม่เคยท้อนะมันยากรู้สึกว่ายากมันเยอะแต่ก็ไม่เคยท้อไม่เคยรู้สึกว่าเราจะซึมเศร้าหรือรู้สึกว่าเราจะทำไม่ได้อะมีแต่รู้สึกทำยังไงก็ได้ให้เราอ่านเข้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือไม่เคยมีความท้ออะไรเลยสักนิดหนึ่งเพื่อนผมมันมีเหมือนกันท้อหรือว่าบางคนก็ไม่ไหวแล้วลาออกไปไม่ใช่ทางตัวเองก็มีนะครับแต่ผมก็ไม่เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนนะครับ ในอวัยวะที่ปลูกถ่ายได้เสน่ห์ของการปลูกถ่ายปอดคืออะไรครับที่แตกต่างจากอวัยวะอื่นแล้วคนคนนั้นจะดำรงชีวิตเหมือนปกติไหมโรคปอดอะไรบ้างที่ต้องปลูกถ่ายโอ้โฮมันเป็นคำถามที่น่าจะตอบได้ยากมากเหมือนกันนะปอดเนี่ยมันเป็นอวัยวะที่ปลูกถ่ายได้ยากที่สุดอวัยวะหนึ่งเนื่องจากมันเป็นอวัยวะ 1ใน2องอย่างที่ติดต่อกับโลกภายนอกดังนั้นจะมีการกระตุ้นในปอดอยู่ตลอดเวลามีการติดเชื้อได้ติดเชื้อก็จะมีการกระตุ้นภูมิต้านทานของปอดมีการกระตุ้นภูมิต้านทานของปอดก็จะมีการต่อต้านปอดได้นะครับดังนั้นมันก็จะมีความยากเฉพาะเจาะจงแล้วก็เยอะกว่ากรณีของหลายๆอวัยวะซึ่งทำให้ผมชอบนะครับแล้วจริงๆผมเรียนหมอโรคปอดมาจะไม่ให้ไปเรียนปลูกถ่ายไขกระดูกมันก็ไม่ใช่ทางใช่ไหมมันก็คนละทางกันแล้วเราก็ไม่เหมาะสมกับทางนั้นนะครับ ดำรงชีวิตได้เหมือนคนปกติไหมไม่ได้ครับเพราะว่าเราต้องกินยากดภูมิเสมอทำให้ภูมิต้านทานของเขาเนี่ยต่ำกว่าคนปกติดังนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถดำรงชีวิตเหมือนคนปกติได้นะครับต้องระวังเรื่องของการติดเชื้อเป็นพิเศษกินของสุกๆดิบๆมีพยาธิเนี่ยไม่ได้เลยนะฮะหรือว่าไปว่ายน้ำตามแหล่งน้ำจืดเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวมันมีพยาธิประหลาดเข้าไปในร่างกายใครป่วยก็อย่าไปอยู่ใกล้ไม่งั้นติดขึ้นมาทีก็อาจจะอาการหนักกว่าคนอื่นเขาเพื่อนนะครับก็ต้องระวังเรื่องพวกนี้ยากดภูมิที่กินต่างๆก็จะมีผลข้างเคียงแต่ไม่กินก็ไม่ได้นะครับ ผลข้างเคียงก็เช่นเป็นเบาหวานความดันไขมันสูงเป็นมะเร็งได้นะครับกินยากดภูมิเป็นมะเร็งขึ้นมาได้อยู่แล้วแล้วก็ต้องมีการตรวจคัดกรองแล้วจะไม่กินก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าไม่กินคุณก็ตายนะครับแล้วมันก็เลยมีความยากลำบากในการที่เราจะต้องสร้างสมดุลระหว่างให้ยามากเกินไปกับให้ยาน้อยเกินไปเราจะทำยังไงให้ยามากเกินไปก็ติดเชื้อให้ยาน้อยเกินไปคุณก็ต่อต้านปอดนะครับตรงนี้ก็เลยต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะครับ โรคปอดอะไรบ้างที่ต้องปลูกถ่ายอะไรที่ไม่ใช่มะเร็งเนี่ยปลูกถ่ายได้เกือบจะทั้งหมดนะครับเช่นความดันในปอดสูงรักษาไม่ได้แล้วเป็นโรคพังผืดในปอดที่รักษาไม่ได้แล้วมันเป็นอาการรุนแรงมากนะครับหรือเป็นปอดอุดกั้นเรื้อรังเป็นถุงลมโป่งพองระยะสุดท้ายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่มีข้อห้ามเช่นเป็นมะเร็งนะครับมีโรคจิตที่มันยังรักษาไม่หายนะครับคนไข้ไม่มาตามนัดคนไข้ที่คิดว่าปลูกถ่ายแล้วก็จบเลยแล้วก็ไม่ต้องมาหาอีกอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะต้องรักษากันไปตลอดชีวิตนะครับ คนไข้ที่ยังสูบบุหรี่หรือใช้สารเสพติดอยู่แล้วนี่เราก็ไม่ปลูกถ่ายให้เราปล่อยตายไปเลยเพราะว่าปลูกไปก็ไม่คุ้มเดี๋ยวมันกลับไปสูบใหม่เสียดายปอดที่คนอื่นเขาอุตส่าห์บริจาคมาเราเอาไปให้คนที่เขาตั้งใจจะมีชีวิตอยู่จะดีกว่านะครับนี่ก็ประมาณนี้นะฮะมีความเห็นอย่างไรในการประกอบอาหารด้วยไมโครเวฟมีความเห็นว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นเชฟดังเนี่ยแล้วคุณทำแบบนี้เนี่ยเป็นการดูถูกอาหารอย่างยิ่งเลยนะถ้าผมไปร้านแบบเชฟแรมซี่อย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาเอาแฮมเบอร์เกอร์ที่เขาทำมาแล้วอุ่นไมโครเวฟให้ผมกินอะผมก็จะไปด่าเชฟเลย ไอ้กระจอกยังต้องเอาอาหารแช่แข็งมาเสิร์ฟเราด้วยเอาเข้าไมโครเวฟเอาให้เรากินบ้าหรือเปล่าอุตส่าห์มาเสียตังค์เยอะขนาดนี้นะครับหรือถ้าเกิดผมไปแข่งรายการ MasterChef อย่างเงี้ยแล้วคุณคิดดูถ้าเกิดว่าผมทำอะไรมาแล้วผมเอาเนี่ยปลาทูน่าที่ทำมาแล้วเอาเข้าไมโครเวฟแล้วไปให้เชฟ Willman กินจะเกิดอะไรขึ้นอะตายพอดีเลยใช่ไหมตายแน่นอนตายอย่างเขียดคุณโดนด่าอยู่ตรงนั้นแน่นอนตายจนร้องไห้ชัวร์ๆนะครับแล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนทั่วไป อย่างผมเนี่ยผมกินอาหารมื้อมาเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับแล้วผมก็กินเหลือเอาเข้าตู้เย็นวันนี้อยากจะเอามากินจะเวฟก็ไม่เห็นเป็นไรนี่หว่ามันก็เรากินเองเราไม่ได้ต้องการอร่อยขนาดนั้นน่ะไม่ได้ไปแข่งกับใครเสียหน่อยดังนั้นก็โอเคก็ปกติดีนะครับมันมีปัญหาไงอะไม่มีนะครับแต่คุณต้องแน่ใจว่าคุณเก็บมาดีนะเก็บไว้ในตู้เย็นดีๆไม่ใช่เก็บจนกระทั่งมันเน่าไปแล้วมีเชื้อโรคอะไรเงี้ยแล้วมาอุ่นกินเข้าไปก็เชื้อโรคไม่ตายหรอกมันยังอยู่ตรงนั้นน่ะคุณกินเข้าไปก็ได้พิษได้เชื้อโรคนะครับอืม แบบนี้คล้ายไข่ม้วนของญี่ปุ่นเลยก็ไม่เคยเห็นไข่ม้วนของญี่ปุ่นเหมือนกันหรืออาจจะเคยเห็นแต่ไม่รู้มันเรียกว่าไข่ม้วนนะครับ PFA Teflon มันไม่อันตรายกว่าเหรอครับธรรมดาไม่ได้อันตรายอะไรครับสามารถกินได้นะคือเราไม่สามารถระวังทุกอย่างได้หรอกนะครับเราก็ระวังได้แค่บางอย่างเท่านั้นเองไม่งั้นถ้าระวังทุกอย่างคุณอยู่บนโลกนี้ไม่ได้เพราะของที่คุณกินทุกอย่างอย่างน้อยก็มีไมโครพลาสติกหรือบางอย่างก็ต้องมีโลหะหนักเจือปนมาคุณยังไม่มีทางรู้ด้วยซ้ำไปนะครับคุณมีแต่ต้องทานอาหารเฉลี่ยให้มันครอบคลุมทุกอย่างหรือกระทะอะไรที่มันร่อนไปแล้วก็ต้องโยนทิ้งเอาอันใหม่มาใช้เท่านั้นเองนะครับ ใบอนุญาตที่ไทยผมไม่สอบอยู่แล้วครับเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าสอบไม่ผ่านแล้วผมต้องเตรียมตัวดังนั้นไม่สอบครับปล่อยไปงั้นแหละนะแล้วพวก Seed Oil
ก็ทานได้ครับไม่ได้มีปัญหาแค่คุณอย่าทานมันเยอะเกินไปเท่านั้นเองถ้าทานเยอะเกินไปมันก็มีปัญหาน้ำมันพืชไม่ใช่ว่าคุณบอกว่าเฮ้ยมันดีแล้วก็กินเข้าไปเท่าไรก็ได้นะน้ำมันมะพร้าวดีไหม MCT oil ดีไหมมันดีถ้าคุณทานพอเหมาะเช่นแบบวันละช้อนอย่างเงี้ยน้ำมันมะกอกดีไหมวันละช้อน2ช้อนพอได้แต่วันละแก้วหนึ่งเลยได้ไหมอันนี้ไม่ได้แล้วมันเยอะเกินไปแคลอรีสูงเกินนะครับ ขอบคุณคุณกระต่ายนะครับส่งฮาร์ดพับมาให้นะครับแล้วก็พี่แอลไอศกรีมโคนมาให้นะครับคุณยูริที่ไม่ที่เปลี่ยนหน้าตาเรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณนะครับส่งฮาร์ดพับกับไอศกรีมโคนมาให้มีกระแสเอไอจะมาแทนหมอถ้าไม่ตกงานโอ้ไม่จริงอะชาติหน้าก็ยังทำไม่ได้นะครับมันมาแทนได้แค่บางอย่างเท่านั้นแหละนะแต่จริงๆถ้ามันมาก็ดีเหมือนกันนะให้มันทำงานแทนเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากขึ้น ฝังเข็มช่วยรักษาโรคต่างๆได้แค่บางโรคเท่านั้นครับเช่นโรคปวดเมื่อยต่างๆพวกเนี้ยได้นะครับแต่ลดความอ้วนแก้นอนไม่หลับแก้อะไรพวกเนี้ยยังไม่ค่อยดีเท่าไรนะครับเดินลู่วิ่งปรับความชัน15-18เทรนเนอร์บอกว่าชันไปไม่เป็นผลดีต่อเข่าจริงไหมครับไม่จริงครับโรคลำไส้กลืนกันเกิดจากอะไรได้บ้างมีวิธีป้องกันไหมถ้าเป็นในเด็กเนี่ยอาจจะเป็นจากการที่ลำไส้ผนังมันยังไม่แข็งแรงเหมือนกับผู้ใหญ่ก็ได้แต่ถ้าเป็นในผู้ใหญ่เนี่ยต้องสงสัยมะเร็งเป็นอันดับแรกเลยเพราะว่ามะเร็งมันทำให้ลำไส้มันมีน้ำหนักบางส่วนมากกว่าอีกส่วนหนึ่งก็ทำให้มันกลืนเข้าไปในอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะภาวะลำไส้กลืนกันเราเรียกว่า intussusception นะครับอ่าไม่มีวิธีป้องกันอะไรทั้งสิ้นนะครับอืมขอบคุณ Baby Penguin จาก PL ด้วยนะครับคุณออกัสก็อันนี้อะไรเนี่ย Let 'em cook นะครับคือตัวอะไรก็ไม่รู้นะก็ขอบคุณที่ส่งมาคุณน้ำมนต์นะครับส่ง Heart Me มาให้นะครับ Finger Heart จากคุณคริสนะครับขอบคุณนะครับที่ส่งมาเนาะ เคยใช้ CPAP แล้วเมื่อเปรียบเทียบระหว่างใช้ต่อเนื่องจนเราขาดไม่ได้บางครั้งก็กลัวตายถ้าไม่ได้ใช้กับใช้บ้างไม่ใช้บ้างร่างกายปรับตัวอันไหนดีกว่ากันครับใช้ต่อเนื่องครับมีเสมหาใสที่คอตลอดเวลาเนื่องจากสาเหตุอะไรมีวิธีช่วยให้เสมหะหายไปไหมไปฟังคลิปเรื่องเสมหะเลยครับผมเคยบอกไว้แล้วว่ามันมีโอกาสเกิดได้จากอะไรได้บ้างเพราะว่ามันไม่ได้มีเหตุผลอันเดียวที่ทำให้คุณเกิดแบบนั้นขึ้นมานะครับคุณวิฆา7นะครับได้อธิบายไปแล้วนะครับในเรื่องของทำไมเราถึงมีเสมหะลองไปฟังดูนะครับ อายุ17แล้วแต่สูงแค่167อยากสูงอีกได้ไหมครับยังสูงได้อีกครับดังนั้นคุณต้องรีบออกกำลังกายตอนนี้กินอาหารให้เพียงพอแล้วนอนให้เพียงพอด้วยอย่าใช้ยาเสพติดเลยแม้แต่น้อยไม่อย่างนั้นคุณจะเตี้ยนะครับแบบผมนี่แหละนะแต่ผมไม่ได้ใช้ยาเสพติดนะผมแค่นอนดึกแล้วก็นอนน้อยเท่านั้นเองช่วงวัยรุ่นนี่คือแบบอ่านหนังสือแหลกนอนน้อยมากเลยก็เลยเตี้ยแบบนี้นะครับไม่ใส่กางเกงในแบบรัดรูปทำให้เกิดไส้เลื่อนได้จริงไหมครับจริงได้ครับเจเจมีหลายชื่อเลยผมก็ว่างั้นนะเอ่อ ถ้าเหงื่อออกที่มือแล้วออกในปริมาณมากอยู่ในห้องแอร์แล้วมีส่วนสั่นร่วมด้วยเสี่ยงต่อการเป็นโรคอะไรได้บ้างก็บางคนก็เป็นไทรอยด์เป็นพิษมันก็เป็นแบบนั้นได้ครับพี่ชายเป็นมะเร็งตับดริปวิตามินอันตรายไหมครับมักจะอันตรายได้นะครับเพราะว่าวิตามินบางตัวเนี่ยคือในทางทฤษฎีแล้วตับมันจะมะเร็งมันจะใหญ่ขึ้นเช่นคุณไปดริป NAD ในขณะที่มีมะเร็งตับนี่ไม่แนะนำอย่างยิ่งเลยนะเพราะว่ามะเร็งเจอ NAD เข้าไปมันโตขึ้นนะครับงั้นผมก็จะไม่แนะนำนะครับ นั้นโดยทั่วไปก็ไม่ค่อยอยากจะให้ไปทำอะไรที่มันแปลกๆพวกนี้เท่าไรแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะทำจริงก็แล้วแต่แล้วกันนะครับออกกำลังกายหนักกินผลไม้หรือสารอะไรที่ช่วยฟื้นตัวไวอาหารครับอาหารเลยโปรตีนอาหารธรรมดาไม่ต้องแบบเฮ้ยผลไม้สารอาหารอะไรพิเศษคือคุณกินโปรตีนเข้าไปเพียงพอมันจะทำให้คุณฟื้นตัวได้ไวนะครับนิยามความสำเร็จสำหรับผมคืออะไรคือการที่เรามีความสุขกับสภาวะที่เราเป็นอยู่ในขณะนี้ครับนั่นคือความสำเร็จแล้วนะแต่ถ้าเกิดคุณยังรู้สึกไม่พอใจเนี่ยแปลว่ามันยังไม่สำเร็จนะครับ กับคราวนี้จะมีช็อกโกแลตมาไหมครับไม่มีแล้วครับวันนี้คือคราวเนี้ยกลับไทยคือไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะไม่ได้ซื้อไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะครับเพราะว่าขี้เกียจนะครับ Glycine ทานพร้อม Tryptophan สามารถที่จะเพิ่มค่า EGFR ได้ไหมครับไม่มีอะไรที่คุณกินแล้วสามารถเพิ่ม EGFR ได้ครับดังนั้น2ตัวนี้ไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นถ้าเกิดคุณคิดจะทำแบบนั้นนะครับรู้สึกยังไงกับ Bryan Johnson กับพรอเจกต์ Blueprint ของเขาครับรู้สึกว่ามันสุดโต่งเกินไปครับไม่มีใครทำได้แน่นอนนะครับ ถ้าคุณอยากจะทำได้แบบเขาคุณก็ต้องทำให้ได้ทุกอย่างเหมือนเขาคุณจะเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งที่เขาทำไม่ได้เช่นบอกว่าเฮ้ย Bryan Johnson เขากินอาหารเสริมอะไรเพื่อเราจะได้กินบ้างแล้วเขาจะได้เด็กเหมือนเขาอันนี้ก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเขาต้องกิน
ทำสมาธิออกกำลังกายออกเยอะด้วยถึงจะได้เป็นแบบนั้นมีการถ่ายพลาสมาอีกต่างหากถ้าคุณทำวิธีใดวิธีหนึ่งเนี่ยไม่ได้ผลเหมือนเขาแน่นอนนะครับคุณจะโดนหลอกด้วยซ้ำไปเพราะว่าฉันอยากจะกินวิธีที่ง่ายที่สุดก็ต้องกินอาหารเสริมไม่ได้นะครับคนไหนถามเยอะเราข้ามก่อนเลยนะฮะถามเยอะแล้วเปลี่ยนคำถามไปเรื่อยๆนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะฮะอืม คนไข้โรคไตที่ฟอกไตแล้วมีตัวยาอะไรบ้างที่ช่วยรักษาอาการไอแห้งหรือไอเป็นช่วงๆไม่มีครับต้องหาเหตุผลก่อนว่าทำไมคุณถึงไอแห้งเพราะว่าการรักษาจะไม่เหมือนกันนะครับถ้าไอแห้งจากการที่คุณเจออากาศที่มันแห้งก็ทำให้อากาศมันชื้นก็หายไออาการไอที่เกิดจากกรดไหลย้อนก็กินยารักษากรดไหลย้อนมันก็หายไออาการที่เกิดจากน้ำท่วมปอดคุณก็ต้องไปล้างไตมันถึงจะหายไอนะครับดังนั้นเนี่ยมันขึ้นกับสาเหตุที่ทำให้คุณไอก่อนต้องไปหาเหตุผลก่อนไม่งั้นผมก็ไม่สามารถตอบคุณได้นะครับ ได้เห็นปลาวาฬที่ Aquarium ยังไม่ได้ไปดูเลยครับคนที่เป็นหูดหงอนไก่นะครับอยากทราบว่าการฉีดวัคซีนช่วยไหมครับไม่ช่วยครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณเป็นมีการติดเชื้อ HPV ไปแล้วเนี่ยฉีดวัคซีนเข้าไปก็ไม่ช่วยเลยคุณต้องฉีดตั้งแต่ก่อนติดครับถึงจะช่วยนะครับทานชาเขียวแบบไม่มีน้ำตาลทุกวันไม่อันตรายหรอกครับทานได้นะครับ กลับไทยมาอยากเที่ยวไหนอ่าห้างต่างๆนะครับอยากไปเที่ยวพวกห้างนะครับแค่นั้นเลยที่อื่นก็ยังไม่มีอะไรที่ผมอยากจะไปถ้าอย่างมากก็อาจจะไปทะเลอะไรเงี้ยไปทะเลไปเหยียบทรายไปอยู่ตรงชายหาดแล้วก็จุดมุ่งหมายคืออาจจะไปเดินชายหาดตอนเช้ากับตอนเย็นแล้วก็กินพวกขนมปังปิ้งนมข้นหวานอะไรเงี้ยนะพวกไส้กรอกที่อยู่ข้างๆแถวนั้นแล้วก็มื้อเที่ยงๆก็แบบพวกส้มตำพวกปูอะไรเงี้ยอาหารทะเลก็แค่นั้นน่ะนะครับเมื่อกี้ไปค้นหนังสือของผมมีขายที่ร้าน C1 ในช่องทาง TikTok ด้วยก็นั่นแหละน่าจะมีเนาะที่ถามมาว่าเชื้อ HPV มันติดบริเวณผิวหนังไม่ใช่ในกระแสเลือดคิดว่าวัคซีนจะช่วยป้องกันร่างกายบริเวณอื่นได้ไม่ได้ครับมันติดแล้วก็ติดเลยนะครับเรื่องเป็นลมพิษเรื้อรังช่วยเป็นช่วงนี้เป็นติดต่อทุกวันเกือบ2วีกนะครับหมอให้ยาแก้แพ้มาทานติดตามอาการมีทางรักษาหายไหมก็ต้องตรวจกับคุณหมอที่เขารักษาคุณอยู่นะครับภูมิแพ้อาหารแฝงไม่ต้องตรวจครับมันเป็นวิทยาศาสตร์เทียมเป็นของปลอมนะครับนะคือต่อให้คุณตรวจมาแล้วคุณแพ้ทุกตัวเลยนะคุณไม่ต้องหยุดสักตัวเพราะหยุดไปก็ไม่หายอะไรผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่าการตรวจภูมิแพ้อาหารแฝงหรือการตรวจ IgG4 สำหรับอาหารเนี่ยมันไม่ดียังไง มันมีปัญหายังไงนะครับแล้วทำไมมันถึงเป็นวิทยาศาสตร์เทียมมีอธิบายไว้แล้วดังนั้นถ้าใครเจอว่ามีหมอแนะนำตรวจการตรวจภูมิแพ้อาหารแฝงคุณไม่ต้องตรวจครับเสียเวลาฟรีเสียเงินฟรีนะครับขนตาหลุดเข้าตาอันตรายไหมครับอันตรายได้ครับคุณต้องแกะมันออกมานะไว้นานๆมันก็อักเสบได้เหมือนกันนะครับวิเคราะห์เคสดาราคุณเอสที่กลับมามีอาการกำเริบหน่อยก็เดี๋ยวลองดูนะครับแต่บอกได้เลยว่าไม่เกี่ยวอะไรกับวัคซีนโควิดนะครับอืม มีคนหลายคนบอกว่าเนี่ยน้องเอสเขาเป็นหัวใจหยุดเต้นแต่ตอนนั้นเพราะว่าเป็นจากวัคซีนโควิดก็ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะถึงแม้ว่าเจ้าตัวเขาบอกว่ามันเกี่ยวหรือมีหมอบางคนที่ไปเป่าหูว่ามันเกี่ยวเขาบอกได้เลยว่า100%ไม่เกี่ยวนะครับอืมบอกไว้ก่อนนะช่องผมเนี่ยโปรวัคซีนนะครับเพราะว่าเหตุผลที่ผมโปรอะไม่ใช่ว่าผมอยากจะเชียร์มันนะไม่ใช่ว่าผมอยู่ที่อเมริกาแต่เหตุผลที่ผมโปรแล้วก็เชียร์วัคซีนเพราะว่าผมเนี่ยดูข้อมูลของวัคซีนมาตั้งแต่ต้นยันถึงตอนนี้เลย นะครับมันผ่านอะไรมาเยอะแยะไปหมดจนกระทั่งเราเข้าใจจริงๆว่าไอ้วัคซีนเนี่ยมันดีแล้วไม่ได้มีปัญหานะครับแต่มันก็มีกระบวนการที่เขาอยากจะลดประชากรมนุษย์นะครับอยากจะได้สร้างรายได้ให้กับตัวเองเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ก็จะเกิดเป็นกลุ่มต่อต้านวัคซีนซึ่งเชื่อในทฤษฎีสมคบคิดว่ามันมีบริษัทยาอยู่เบื้องหลังในการก่อให้เกิดตัวโควิดนะครับมีการสร้างวิจัย gain of function นะครับบอกว่าเอ้ยนี่บิลเกตเคยพูด เรื่องของ mRNA จะไปทำการโน่นนี่นั่นนะครับแล้วมีการสังเคราะห์สร้างตัวโควิดขึ้นมาที่จีนโดยสหรัฐเป็นคนบงการร่วมมือกับจีนในการสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทำวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยคือเป็นคนที่แบบจินตนาการบันเจิดมากต้องขอยอมรับจริงๆนะครับแต่ว่าก็เป็นคนที่มั่วคิดผิดนะครับดังนั้นเนี่ยผมจะไม่เคยเชื่อคนพวกนี้เลยแล้วก็จะไม่ให้คนพวกเนี้ยได้มีที่ยืนในยูทูบของผมจะไม่ให้เขาได้แม้แต่กระทั่งเขียนความคิดเห็นของเขาว่าเขาคิดเห็นยังไง จะไม่ให้ความคิดเห็นแค่เนี้ยมันแพร่ในยูทูบผมดังนั้นผมจะลบและอีกอย่างหนึ่งซึ่งควรจะสังเกตนะครับคือมันอาจจะมีคนมาตอบในอย่างตอนเนี้ยในคลิปสั้นๆที่ผมทำ1นาทีนะเขาจะตอบว่าผมเป็นหมอแน่เหรอผมได้ตังค์จากที่ไหนบ้างนะครับได้เท่าไร
หรือไม่เชื่อและช่วยอธิบายเรื่องของWhite Cloth หน่อยทำไมเกิดได้ทำไมคนตายเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยผมเนี่ยไปอธิบายไปตอบเขานะแต่ผมจะดูด้วยว่าถ้าภายใน24ชั่วโมงเขาไม่มาอ่านไม่มาตอบเนี่ยแปลว่าสักแต่ว่าโพสต์ถูกไหมสักแต่ว่าโพสต์อยากจะมาป่วนเฉยๆอยากจะมากวนอยากจะขอแค่เห็นไม่เห็นด้วยอย่างเดียวแล้วคนแบบนี้ผมบล็อกทิ้งหมดทุกคนเพราะผมคิดว่าคงเป็น IO อีกฝั่งหนึ่งส่งมาเฉยๆอยากจะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้แต่ไม่รู้สึกว่าอยากจะขวนขวายหาความรู้เพิ่มเติมอย่างเช่นถ้าเกิดว่ามาโพสต์อะไรสักอย่างเนี่ยโดยทั่วไปถ้าเราอยากรู้เราต้องเสริมความรู้เราต้องมาอ่านใช่ไหมอย่างคุณถามผมมาเนี่ยผมตอบคุณก็ฟังไปด้วยหรือว่าบางทีคุณโพสต์ถามผมก็ไปเขียนตอบคุณก็กลับมาอ่านนะมันก็ถูกต้องถูกไหมครับแต่ทีนี้คนพวกนี้เขาโพสต์แล้วผมตอบไม่มาอ่านไม่สนใจก็แปลว่าต่อให้เขาคิดยังไงเนี่ยไม่มีทางที่ผมจะไปเปลี่ยนความคิดของเขาได้เพราะว่าเขาเองก็ยังไม่ศึกษาเพิ่มเติมนะครับด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่คนเหล่านี้ผมก็ไม่ได้สนใจว่าเขาจะเป็น Subscriber ผมหรือไม่ใช่นะผมตัดออกจากชีวิตเลยนะครับ หรืออย่างเมื่อวานเนี่ยมีคนหนึ่งชื่อคุณ Victory House Prophecy นะครับคุณอาจจะไม่เห็นนะครับแต่ว่าเขามาเถียงผมในคลิปที่ผมวิเคราะห์อาจารย์เบียร์นะคนตื่นทำนั่นแหละวิเคราะห์แล้วก็เหมือนมาพูดห้วนๆพูดอะไรไม่รู้แล้วผมไม่เห็นด้วยนะครับผมก็ตอบเขาไปแล้วสุดท้ายผมก็บอกว่าผมจะขอเป็นคนสุดท้ายที่เขียนปิดโพสต์นี้คุณไม่ต้องเขียนอะไรมาแล้วเพราะผมไม่เห็นด้วยกับคุณเขาก็ยังมาโพสต์ต่อโพสต์ใช่ไหมสุดท้ายผมก็บอกว่า ผมก็ลบโพสต์ของเขาแล้วก็เขียนไปเองนะเห็นไหมคุณเป็นคนสุดท้ายที่โพสต์ไม่ได้หรอกหลังจากนั้นเขาโพสต์มาอีก2อย่างเขาบอกว่านี่ขนาดเป็นหมอนะเนี่ยขนาดเป็นอาจารย์หมอนะแล้วสักพักหนึ่งก็เขียนเลิกติดตามแล้วพอเขียนเลิกติดตามแล้วสิ่งที่ผมทำก็คือผมเขียนบล็อกเขาเลยบล็อกเขาเสร็จปุ๊บแล้วผมก็เขียนชื่อเขาแปะไว้ในคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดว่าผมทำตามที่คุณบอกแล้วนะคุณเลิกติดตามผมใช่ไหมผมบล็อกคุณเช่นกัน นี่ผมไม่สนใจนะครับว่าคนเนี้ยมันเป็นใครมีความคิดแบบไหนคุณแสดงความคิดได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นความคิดที่1สุภาพไม่มีการประชดประชันและที่สำคัญถ้าผมบอกให้หยุดคุณต้องหยุดเพราะนี่คือบ้านผมมันไม่ใช่บ้านคุณถูกไหมเรามีกติกามารยาทต่างๆนะครับไม่งั้นเราก็จะอยู่ไม่ได้นะฮะแล้วผมก็ไม่ได้สนใจด้วยว่าใครจะติดตามไม่ติดตามถ้าเกิดคนไหนที่เขาติดตามมันก็มีเหตุผลคนที่ไม่ติดตามคุณก็เลือกได้เหมือนกันส่วนคนที่จะคอมเมนต์ นะคอมเมนต์มาในเชิงไม่เห็นด้วยคุณก็ต้องมีเหตุผลที่ชัดเจนไม่ใช่อยู่ๆพูดมาห้วนๆแล้วก็ไม่มากลับมาดูเลยถ้าไม่มาดูผมลบคุณออกแน่นอนนะครับนี่เป็นนโยบายช่องผมเนาะช่องคนอื่นเขาจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่ละคนนะครับขอบคุณคุณอัชราพันธ์นะครับส่งกุหลาบมาเลย25ช่ออย่างเยอะนะครับไมโครเวฟอุ่นอาหารทุกวันไม่ได้อันตรายครับสามารถที่จะทำได้แต่มันอุ่นได้ครั้งเดียวถ้าคุณอุ่นแล้วอุ่นอีกอุ่นแล้วอุ่นอีกเนี่ยไม่สมควรทำและที่สำคัญคืออาหารที่อยู่ในตู้เย็นของคุณอะมันจะต้องไม่เสียถ้ามันเสียอุ่นไม่ได้เกิดประโยชน์เลยมันจะมีโทษเหมือนเดิมนะครับเช่นบางอันขึ้นราแล้วโยนทิ้งเถอะอุ่นแล้วเชื้อรามันไม่ตายนะครับบริจาคเลือดกับบริจาคพลาสมาต่างกันยังไงก็ปริมาณเลือดที่เอาออกมาใช้ครับเพราะว่าถ้าพลาสมาเนี่ยมันจะคัดเอาเฉพาะน้ำเลือดมาแล้วก็เอาส่วนที่เหลือเนี่ยคืนคุณไปนะครับแต่ถ้ามันเป็นเลือดเนี่ยคือเอาทั้งหมดออกมานะเจอผมตอนโควิดก็ขอบคุณครับคุณทรายนะครับ ฉีดวัคซีนไข้เลือดออกดีไหมดีครับอยู่อเมริกาช่วงแรกๆ homesick บ้างไหมไม่เป็นเลยครับผมยุ่งนะครับตอนนั้นคืองานมันยุ่งงานมันเยอะมันก็เลยไม่มีโอกาส homesick นะครับขอบคุณพี่แอลนะครับที่ส่งของมาให้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับการบริจาคเลือดบ่อยๆทำให้สุขภาพดีจริงไหมครับคำว่าบ่อยของคุณเนี่ยคือแค่ไหนนะครับถ้าเกิดบ่อยตามที่หมอหรือว่าคนที่เขารับบริจาคเลือดแนะนำเนี่ยดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าบ่อยเกินกว่านั้นน่ะไม่ดีนะครับเพราะว่าร่างกายเรายังสร้างเม็ดเลือดไม่ทันเราก็ต้องไปบริจาคแล้วเราก็เกิดโลหิตจางเกิดผลเสียต่อร่างกายเราได้นะครับจะมีโอกาสให้ผมเซ็นหนังสือไหมครับถ้ามาเจอผมก็ได้ครับ ทำไมผมดูเป็นคนที่เป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงมาก เพราะว่าผมเนี่ยมีการศึกษาในเรื่องที่ผมพูดค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ชัดเจนนะครับการที่เราศึกษาแล้วก็รู้แจ้งในสิ่งที่เราพูดในสิ่งที่เราต้องการนะจนกระทั่งเราเข้าใจทุกอย่างเราจะเป็นคนที่มีความมั่นใจขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับแล้วเนื่องจากผมศึกษาทุกอย่างที่ผมพูดมาอย่างดีมันก็เลยมีความมั่นหน้ามั่นโหนกมั่นใจขนาดนี้จนกระทั่งทำให้คนที่ต่อต้านวัคซีนไม่สามารถสู้ผมได้เลยแม้แต่น้อยคนที่มาในช่องผมเนี่ยถ้าเกิดว่าคนไหนต่อต้านวัคซีนตายเรียบนะเหตุผลผมสูงกว่านะครับแล้วพอเหตุผลผมสูงกว่าเขาก็จะเริ่มแถแล้วแต่คนนั้นเป็นอย่างนี้แต่คนนี้เป็นอย่างนี้แต่อาจารย์คนนั้นว่าอย่างนั้นคือเมื่อไหร่ที่เขาเริ่มออกทะเลเนี่ยมันแปลว่าเขาไม่ได้พูดกันด้วยหลักฐานที่ผมเอามาโชว์แล้วคนแบบนี้ผมตัดออกจากชีวิตเลยบล็อกทิ้งเลยนะครับไม่มีประโยชน์นะครับเขาจะบอกว่าผมมั่นใจมากน้อยแค่ไหนก็ได้แล้วแต่เลยนะฮะ
รือมีคนหนึ่งเมื่อวานนี้ก็บอกว่ามาโพสต์ธรรมะเลยนะโพสต์นะฮะว่าวิทยาศาสตร์ของผมเรื่องเกี่ยวข้องกับวัคซีนเนี่ยเป็นอาการลิโกหรือเปล่าคือมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตจริงหรือเปล่านะครับผมก็บอกว่าถ้าเป็นเรื่องวัคซีนน่ะจริงมันเป็นอาการลิโกมันไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเพราะว่าการเวลามันนานพอที่จะพิสูจน์ว่ามันดีพอแล้วนะครับแล้วเขาบอกว่าถ้าคุณเชื่ออย่างนั้นก็ตามใจคือประชดประชันยุกยิกยุกยิกอย่างเงี้ยก็ถึงเขาจะไม่ได้ดูไม่สุภาพขนาดไหนผมบล็อกทิ้งเหมือนกันเพราะว่าคนพวกเนี้ยเก็บไว้ก็เสียเวลาผมนะครับยังไงเดี๋ยวต่อไปมีคอมเมนต์อย่างเงี้ยก็จะออกมาอีกนะครับดังนั้นการที่คุณตัดคนที่มันไม่จำเป็นสำหรับคุณออกไปจากชีวิตหรือคบเฉพาะคนที่ควรคบเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามคุณจะต้องพิจารณาคนคนนั้นให้ดีนะครับไม่ใช่พิจารณาโดยอคตินะไม่งั้นคุณก็จะเลือกคนอคติมาอยู่ใกล้ๆตัวเหมือนกับคนต่อต้านวัคซีนคุณจะสังเกตอย่างหนึ่งก็คือถ้าใครต่อต้านวัคซีนก็จะเก็บไว้กับตัวเต็มไปหมดแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาทำให้แต่ละคนมันออกไปจากวงการนี้ไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับและยิ่งตอนนี้ถ้าโควิดมันไม่ค่อยระบาดหนักเหมือนสมัยก่อนไม่ค่อยตายแล้วเนี่ยเขาก็จะยิ่งไม่มีปัญหาก็จะยิ่งคุยกันไปคุยกันมาแล้วออกไปจากวงการไม่ได้แต่เมื่อไหร่เนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับเดี๋ยวมันมีเคสที่เป็นโควิดแล้วตายเนี่ยนะฮะหรือครอบครัวมีคนโควิดแล้วตายที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยเขาจะเริ่มกลัวแล้วเฮ้ยว่ะนะครับแต่ตอนนี้มันไม่มีไงมันก็เลยไม่กลัวไงก็เลยไม่กลัวก็เลยไปใหญ่เลยครับนั่นแหละนะฮะ ขอบคุณชนนะครับที่ส่ง Aurora Postcard มาให้นะครับถ้ามีชุดตรวจ Rapid Test สำหรับ Latent TB จะมีประโยชน์มากไหมครับอืตอนนี้มันก็มีอยู่แล้วอะครับนะเรามี Quantiferon Test นะครับแล้วก็มีTB Gold Spot นะครับก็มีตรวจอยู่แล้วนะถ้าเกิดคุณจะทำแบบเอามาตรวจเองที่บ้านอย่างเงี้ยถ้ามีได้ก็ดีนะครับมันก็เร็วดีเหมือนกันไม่งั้นต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลเพราะประเทศไทยมันก็มีเคส TB เยอะนะฮะ คุณนอนก่อนกี่โมงเหรอครับเพื่อที่จะ growth hormone นอนตอนไหนก็ได้ครับขอให้มันเป็นเวลาเดิมแล้วก็นอนให้เพียงพอครับคุณจะนอนตีหนึ่งก็ได้คุณจะนอนตีสามก็ได้แต่คุณจะต้องนอนให้เพียงพออย่างน้อยก็7 ชั่วโมงถ้านอนตีสามก็ตื่น10 โมงนะครับทำอย่างนี้ทุกวัน growth hormone คุณก็หลั่งเหมือนกับปกตินะครับผมบอกไว้แล้วว่ามันไม่ขึ้นกับเวลาไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยนอนก่อน4 ทุ่ม growth hormone จะหลั่งไม่จริงนะครับคุณต้องนอนเวลาเดิมทุกวันแล้วก็นอนให้พอแค่นั้นแหละ growth hormone ของคุณจะหลั่งเหมือนเดิม ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนเวลาเดิมเวลานอนไปเรื่อยๆเช่นวันนี้นอน2 ทุ่มพรุ่งนี้ตีสามวันต่อไป4 ทุ่มอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้นะครับเอา CPAP มาลองใช้แล้วไม่ดีขึ้นมีโรคไหนบ้างไหมครับตอนนี้มึนหัวเป็นอุปสรรคการทำงานมากเลยคุณต้องดูก่อนว่าคุณใส่ CPAP แล้วมันใส่ได้ดีจริงหรือเปล่าหรือใส่ได้แค่ครึ่งคืนแล้วก็ต้องเอาออกนะครับถ้าใส่ได้แค่ครึ่งคืนแล้วเอาออกนี่แสดงว่าไม่ชิน CPAP นะครับและที่สำคัญถ้าเกิดว่าคุณมีโรคหยุดหายใจในขณะหลับแล้วคุณใช้ CPAP เนี่ยค่า AHI ของคุณมันต่ำกว่า5หรือยังนะครับผมจะบอกว่า ถ้าคุณเป็นโรค OSA นะครับคุณหยุดหายใจในขณะหลับแล้วใช้ CPAP คุณใช้ได้ต่อเนื่องทั้งคืนแล้วค่า AHI ของคุณต่ำกว่า5ในการเอาผล CPAP มาอ่านแล้วคุณยังมึนหัวอยู่นะคุณไปหาโรคอื่นแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ทำได้ดังนี้คือไม่ได้ใส่ได้ทั้งคืนค่า AHI ของคุณยังไม่ต่ำกว่า5แล้วคุณมึนหัวคุณต้องใส่ต่อครับไม่งั้นไปหาโรคอื่นยังไม่ได้ครับแปลว่ายังรักษาไม่ได้นะสะเก็ดเงินไม่ติดต่อนะครับ ทำไมไม่ได้เรียนต่อนอกครับแล้วทำไงถึงได้ทำงานข้างนอกได้อันนี้มันเป็นเหตุผลของคุณแล้วครับคือผมได้มาเรียนนอกอะครับคุณไม่ได้เรียนผมก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรเหมือนกันคืออาจจะเป็นคุณไม่อยากมาก็ได้ครับทำยังไงถึงจะทำงานข้างนอกได้ครับก็ถ้าเราอยู่ในบ้านเราก็ทำงานไม่ได้นะถ้าเราไม่อยากทำงานในบ้านเราก็ต้องไปทำงานนอกบ้านก็ต้องไปสมัครงานถึงจะทำงานข้างนอกบ้านได้ครับได้ตั๋วจากกาตาร์หรือยังได้แล้วครับเอ่อ เป็นคนที่อุณหภูมิสูงกว่าเพื่อนมาตั้งแต่เด็กไม่ได้มีอันตรายอะไรครับก็ถ้ามันเป็นตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้ก็ปกติดีนะครับการที่เมืองไทยตอนนี้เป็นเวลากลางคืนที่บ้านยุงเยอะมีสมุนไพรตัวไหนไล่ยุงไล่หรี่ก็ตะไคร้อะครับบางที่เกิดการมองไปในจุดที่เราโฟกัสแล้วเห็นเหมือนจุดดำๆทำให้มองไม่ชัดเกิดจากอะไรอันนี้ผมไม่ทราบเลยครับต้องไปลองปรึกษาหมอตาให้เขาตรวจดูนะครับ คุณรู้ถามบอกชวนเพื่อนเข้าไปดูเพลย์ลิสต์ที่ผมทำไว้เหมือนห้องสมุดสาธารณะมีแทบทุกโลกนะฟังวันละคลิปบางทีคลิปเดิมลืมไปแล้วก็ฟังซ้ำได้นะครับจะได้รู้นะฮะถ้าอาหารเสริมบำรุงตาที่มีลูทีนเซียแซนทินต่อเม็ดวันละเม็ดจะได้รับมากเกินไปไหมครับไม่มากหรอกครับแต่ว่ามันก็ไม่ช่วยอะไรเช่นกันเพราะว่าอาหารเสริมที่ดูแลเรื่องตาเนี่ยผมเคยพูดไปแล้วมันจะช่วยได้แค่อย่างเดียวก็คือในกรณีของอ่าที่เป็นพวกจอตาเสื่อม
นะครับระยะที่มันกลางๆเท่านั้นไม่ได้แบบระยะแบบสูงไปแล้วเลยมันก็แก้อะไรไม่ได้เท่าไรนะครับ Maxillofacial ที่อเมริกาต่างจากหมอฟันอย่างไรบ้างรวยไหมครับรวยครับนะ Maxillofacial ก็ไปหลายสายนะคุณจะเล่นอะไรคุณจะเล่นแบบการผ่าตัดแบบพลาสติกก็ได้นะครับใช้ Maxillofacial ผ่าก็ได้นะอันนั้นก็จะรวยหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็น Maxillofacial ที่แก้ไขแบบพวกโรคต่างๆเช่นโรคมะเร็งที่หน้าต้องผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอาจจะไม่ได้รวยขนาดนั้นนะครับเคยเห็นหมอฟันเถื่อนที่ตั้งโต๊ะนั่นก็แย่เลยนะครับ เพิ่งตรวจเจอว่าเป็น Hashimoto หาหมอไทย3คนบอกว่าใช้ชีวิตปกติถูกต้องดีแล้วครับรอไทเลอร์เสริมค่อยกลับมากินยาใช่ครับเห็นหมอเมืองนอกในยูทูบหลายคนบอกว่ามีอาหารที่ควรเลี่ยงไดเอตไม่มีครับไม่มีอาหารอะไรที่ควรเลี่ยงเลยครับอาหารนี้คือใครพูดนี่คือมันใช้ไม่ได้นะครับ Hashimoto ไม่มีอะไรที่ควรจะเลี่ยงคุณกินได้ปกตินั่นแหละนะครับถ้าบังเอิญเจอผมสามารถเข้าไปขอถ่ายรูปได้ไหมครับได้ครับนะ อยากจะสอบ TGAT เดือนธันวาขอกำลังใจหน่อยก็ลุยเลยครับการสอบนั้นเป็นบันไดขั้นแรกที่จะทำให้เราไปสู่เป้าหมายในชีวิตได้นะครับคุณเริ่มเท่ากับคุณชนะไปแล้วครึ่งหนึ่งดังนั้นลุยมันเลยครับอย่าให้ข้อสอบมาเป็นเพียงแค่สิ่งกีดขวางมันเป็นบันไดของคุณต่างหากนะครับผ่าฟันคุดแล้วมีอะไรนะแก้มบวมผิดปกติหรือเปล่า ไม่ผิดปกติครับผ่าแล้วมันก็บวมได้นะครับในช่วงวันแรกเอาน้ำแข็งประคบไปแล้วกันนะครับการดื่ม M150 หรือกระทิงแดงวันละขวดแทนกาแฟส่งผลเสียต่อสุขภาพไหมครับก็ไม่ได้มีปัญหาครับคุณกินวันละขวดก็ได้นะครับดู MasterChef ก็ดูเหมือนกันชนๆนี่แหละแต่ดูเป็นบางครั้งไม่ได้ดูตลอดตอนนี้ก็ไม่ได้ดูแล้วนะครับความสุขของผมนั้นเรียบง่ายเดินเหยียบทรายที่ทะเลกินของที่อยากกินเรียบง่ายจะไปหาความสุขให้มันยุ่งยากทำไมอะครับใช่ไหม แต่ก็ไม่ใช่ผมจะกินของเรียบง่ายตลอดเวลานะของของไฮโซของแพงผมก็กินเหมือนกันนะมื้อที่แบบแพงๆผมก็มีไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับแต่ว่าก็เป็นมื้อที่สมเหตุสมผลแล้วก็ผมสามารถที่จะจ่ายได้เหมือนกันนะอย่างแบบกิน Omakase ที่เมืองนอกที่อเมริกาที่แบบของไฮโซไปเลยก็มีเหมือนกันนะครับกับกินของธรรมดาๆก็มีเหมือนกันนะครับผมคิดว่าความสุขเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องหาได้จากทุกช่วงเวลาทุกโอกาสนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วง ตกทุกข์ได้ยากขนาดไหนคุณจะต้องหาความสุขให้กับชีวิตของตัวเองได้นะครับอย่างอยู่ในห้องเนี้ยบางทีมันดูก็ห้องเล็กๆคุณไม่ได้ไปไหนออกไปในสมมุติว่าออกไปข้างนอกไม่ได้เกิดข้างนอกมันมีซอมบี้บุกมาอย่างเงี้ยแล้วผมต้องอยู่ในห้องเนี่ยบางคนเบื่อว่ะไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปเที่ยวเลยผมอยู่ในห้องอย่างเงี้ยก็สามารถหาความสุขได้นะจากการที่ผมนั่งเฉยๆเนี่ยรู้สึกว่าเออ เรายังมีที่อยู่อะเราไม่เหมือนคนที่แบบต้องนอนข้างทางที่เขาหนาวอย่างเงี้ยต้องไปเจอซอมบี้อยู่ข้างนอกเขาตายได้อะไรเงี้ยคือเรายังมีที่อยู่ยังมีป้อมปราการเราไม่หนาวเหมือนคนที่อยู่ข้างนอกนะครับเรามีอาหารให้กินเรามีน้ำให้ดื่มเรามีแสงไฟที่อยู่ในห้องมันชีวิตดีกว่าคนอื่นตั้งเยอะตั้งแยะแน่แล้วเราจะไม่มีความสุขไปทำไมอะเราโคตรมีความสุขเลยอะนั่งแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับถูกไหมอืม คาร์ดีโอ90นาทีใน1วันเยอะไปไหมครับถ้าคุณทำไหวก็ไม่ได้ถือว่าเยอะแล้วครับคุณ Prince นะครับเราให้ลูกโป่งคุณไปถือในการทำคาร์ดีโอแล้วกันถือลูกโป่งแล้วก็วิ่งไปด้วยอันนี้อาจจะเป็นคาร์ดีโอที่สุดยอดก็ได้นะครับคุณลองดูนะครับอยากทราบว่าค่าเลือดผิดปกติจะเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้างก็ขึ้นอยู่กับค่าเลือดของคุณที่ว่าถึงมันคืออะไรล่ะครับมันตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับบังเอิญเจอหมอข้างนอกสามารถขอลายเซ็นลงหนังสือได้ครับได้ไม่ได้ว่าอะไรครับขอได้เลยนะครับ คือผมก็ไม่ได้แบบเป็นคนที่ประหลาดหรือกวนตีนคุณหรือมันไม่ได้กัดไม่ได้ไล่ต่อยคุณอะไรอะนะคุณสามารถมาขอผมได้ก็จะเข้ามาคุยจะให้เซ็นจะให้เขียนอะไรก็ได้หมดนะครับไม่ได้มีเขาเรียกอะไรไม่ได้มีความถือตัวอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าจะเข้ามาถามแล้วก็ถามอยู่นั่นถามไม่ยอมไปไหนเลยอันนี้ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเราก็ขี้เกียจมานั่งคุยกับคุณทั้งวันนะอืมคุณ Cherry Triple P ก็สวัสดีเช่นกันนะครับ มีอาการนิ้วล็อกเป็นหนักเฉพาะตอนตื่นนอนแก้ยังไงครับไปฟังคลิปเรื่องนิ้วล็อกผมครับสอนไว้แล้วนะฮะเกร็งข้อมือยกของหนักปวดที่ด้านข้างของมือผิวนูนขึ้นเหมือนจะบวมแล้วเวลาขยับข้อมือเหมือนเอ็นพลิกไปมาได้ปวดมากอันตรายไหมครับสามารถหายได้เองหรือเปล่าถ้างั้นนะคืออย่าไปเกร็งมันอีกนะครับตอนเนี้ยนะครับคุณปรางทิพย์ถ้าคุณยังต้องไปเกร็งไปทำงานอย่างเดิมอีกเนี่ยมันจะอันตรายเพราะมันจะเป็นมากขึ้นแล้วเวลามันเป็นนานๆเนี่ยมันจะไม่หายนะครับหรือหายก็หายยากดังนั้นเนี่ยตอนเนี้ยอย่าไปใช้ข้อมือข้างนั้น
พักไปก่อนเลยนะครับถอดคลิปจากน้องวันมาก็ดีนะครับเห็นแล้วชื่อ Story สักอย่างนั่นแหละก็แล้วแต่เนาะไป discuss ผล lab มาเมื่อวานเราติดคำถามไว้ข้อหนึ่งนะที่เราบอกว่ามันมีคนถามเราว่า lymphocyte เนี่ยเวลาที่มันต่ำเนี่ยอ่ามันมีสาเหตุจากอะไรคือเราก็พูดไปเนาะแต่ว่าปกติถ้ามันเป็น neutrophil ต่ำเนี่ยเรามียาที่ฉีดแล้วเพิ่ม neutrophil ได้นะแต่มันมีคนสงสัยมาว่าฉีดยาแล้วมันเพิ่มหรือกินยาอะไรสักอย่างแล้วมันเพิ่ม lymphocyte และ neutrophil ได้พร้อมกันนี่อันเนี้ยเป็นคำถามที่ผมเอาไว้ถามอ่า Fellow นะครับปกติเนี่ยถ้าเกิดว่า neutrophil ต่ำคุณก็มี GM-CSF หรือ G-CSF ฉีดเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวมันก็เพิ่มได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่า lymphocyte ต่ำมันฉีดอะไรฉีด G-CSF มันเพิ่มไม่ได้นะ GM-CSF lymphocyte ก็ไม่เพิ่มมันมีวิธีเหมือนกันที่ทำให้มันเพิ่มเพิ่มโดยที่ไม่ต้องไปปรับยาของคุณด้วยไม่ต้องแบบเฮ้ยมันลดแล้วต้องไปลดยาตัวนี้ไปทำอย่างนั้นไม่ใช่นะครับมันมียาที่เฉพาะเจาะจงเลยนะแต่ต้องเป็นคนที่รู้กลไกของระบบเซลล์จริงๆนะครับมันถึงจะรู้ว่าใช้ไอ้ตัวเนี้ยแล้วสามารถเพิ่มได้ผมไม่รู้คุณไหมจะรู้หรือเปล่านะลองถามดูเพราะว่าเฟลโลผมไม่มีใครตอบได้สักคนอาจารย์รุ่นเดียวกันก็ไม่มีใครรู้เหมือนกันมีแต่เราเนี่ยแหละที่รู้ไม่รู้ไปได้รู้มาได้ยังไงเหมือนกันไม่เข้าใจเหมือนกันแปลกดีอาจจะเป็นพวกแบบวันๆไม่ทำอะไรนะหาหนังสืออ่านอย่างเดียวก็ได้นะปกติเวทเทรนนิงทุกวันไหมครับตอนนี้ทุกวันนะฮะ ไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณคุณดอลลี่นะครับที่ส่งโรสมาให้แล้วคุณจันยาที่ส่งผีน้อยมาให้เหมือนกันเราเอาผีไปทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเคยมีเลือดอุดตันทั้ง2ครั้งที่ขั้วปอดและเส้นเลือดดำสมองหมอหาสาเหตุของเลือดไม่พบทั้ง2ครั้งอันนี้ควรปรึกษาหมอโรคเลือดนะครับอืม เพราะว่าถ้าเกิดมีริ่มเลือดอุดตันที่ขั้วปอดแล้วก็ที่สมองเนี่ยถ้าเมื่อไหร่มีที่สมองมันแปลกแล้วนะครับมันจะต้องหาโรคแปลกๆเช่นโรคกลุ่ม Behçet disease นะครับ Behçet disease เนี่ยเป็นโรคที่แบบถ้าเป็นขึ้นมาก็เป็นแบบนั้นได้นะโรค antiphospholipid syndrome อย่างเงี้ยนะครับโรคอื่นๆที่มันแปลกๆก็สามารถหาได้อันนี้ต้องปรึกษาหมอโรคเลือดนะครับ CDS คืออะไรเห็นเขาว่ากินได้ดีCDS เนี่ยกินไม่ได้ครับมันคือน้ำยาล้างส้วมอาดีแล้วแหละที่คุณมาเจอผมก่อนนะก่อนที่คุณจะตกเป็นเหยื่อของคนพวกนั้นนะครับCDS เนี่ยมันมีข่าวกินแล้วตายมาแล้วนะครับที่ประเทศไทยนี่แหละนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่อยเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้มันผิดอันนี้ถ้าเกิดคุณไปเจอมาเนี่ยรบกวนส่งให้ผมหลังไมค์นะครับหรือไม่งั้นคุณก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่งไปที่เว็บไซต์ของอยเขาจะมีเว็บไซต์ให้ร้องเรียนคุณเอารูปแปะไปด้วยเนี่ยเขาจะไปปิดอันนั้นเลยเพราะว่ามันถือว่าเป็นของที่ผิดกฎหมายนะครับเขาปราบแล้วมันก็โผล่ขึ้นมาอีกนะครับ CDS เนี่ยชื่อเต็มๆคือ Chlorine Dioxide Solution ซึ่งมันเป็นน้ำยาเอาไว้ล้างห้องน้ำเป็นสารฟอกขาวคุณสามารถเอาไปใช้ล้างส้วมได้มันฆ่าเชื้อที่พื้นผิวต่างๆได้แต่มันกินเข้าไปไม่ได้เพราะว่ากินเข้าไปปุ๊บมันจะทำลายเซลล์ของคุณทำให้เม็ดเลือดแดงแตกนะครับแต่ก็จะมีคนบอกว่าเนี่ยมันเอาไปใช้เป็นยารักษาโรคต่างๆได้เป็นน้ำยาล้างพิษได้กินแล้วสุขภาพแข็งแรงแล้วก็จะพยายามบิลเอาคนมาดูนะแต่คุณรู้ไหมว่าขวดหนึ่งเขาขาย500-600 บาทอืม นะเราก็ต้องกินอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆถูกไหมแล้วที่สำคัญคือมันกัดกระเพาะกัดลำไส้โอ้โฮคลื่นไส้อาเจียนเยอะแยะไปหมดบางคนก็บอกกินแล้วไม่เห็นเป็นอะไรเลยก็ยังถือว่าโชคดีที่กินแล้วยังไม่เป็นอะไรแต่รอมันเป็นอะไรมาแล้วก็แก้ไม่ทันแล้วอะครับนะดังนั้นถ้าคุณเจอใครขาย CDS ที่ไหนนะครับรายงานอยไปเลยครับเพราะมันเป็นของผิดกฎหมายครับนะอืม เป็นลิซิดวงอยู่ตอนนี้แต่ไม่ได้เจ็บมีเนื้อยื่นเฉยๆนะครับอนาคตจะเป็นมะเร็งรูทวารไหมไม่เป็นครับอันนี้ถามผมแล้วเมื่อวานเนี่ยครับผมตอบคุณไปแล้วนะดังนั้นถ้าพรุ่งนี้ถามผมอีกเนี่ยแสดงว่าคุณตั้งใจจะโพสต์คำถามแล้วกวนเราแน่นอนนะครับเราจะไม่ตอบแล้วพรุ่งนี้นะครับคนความดันไม่สูง LDL ไม่สูงมีโอกาสเป็นเลือดในสมองแตกไหมครับเป็นได้ยากมากนะครับแต่มันก็เป็นได้อยู่ดีเช่นบางคนเป็นโรคอะไมลอยด์ที่อยู่ในสมองมันสามารถทำให้เกิดเส้นเลือดสมองแตกได้นะครับเลือดออกในสมองได้นะ อืมคุณมิสคิตตี้นี่ก็เป็น pro vaccine เช่นกันนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ขบวนการนะครับเราเป็นขบวนการที่มีผู้จ้างเพียงหนึ่งเดียวนั่นก็คือความจริงแท้นะครับแล้วก็รายได้ที่เราได้หรือเงินที่เราได้จากการมาพูดเรื่องวัคซีนเนี่ย
มันตีเป็นตัวเงินไม่ได้แล้วมันโคตรเยอะเลยเพราะว่ามันคือความเชื่อใจแล้วก็ความไว้ใจของประชาชนร่วมกับความรู้ที่ถูกต้องนะครับนั่นคือผู้จ้างแล้วก็รายได้ของผมถ้าเกิดใครถามก็ตอบไปอย่างนี้ฮะอาการไอหลังจากถอดท่อช่วยหายใจหายได้อ่าหายได้เองครับไม่ต้องทำอะไรครับเดี๋ยวมันก็หายไปเองมันเป็นแค่ชั่วคราวนั่นเองนะฮะอันนี้อะไรเราอยู่ไทยกับอเมริกาแคลอรีที่ต้องได้รับต่อวันไม่ได้ต่างกันนะเหมือนกันนั่นแหละครับนะ ตั้งแต่เล็กเคยเข้าโรงพยาบาลมีอุบัติเหตุให้เลือดกรุ๊ปโอตามบัตรประชาชนก็กรุ๊ปโอมาตลอดนะครับแต่พอมาวันหนึ่งอยากไปบริจาคเลือดเขาเจาะเลือดที่นิ้วเขาตรวจบอกว่าเลือดกรุ๊ปเป็น B เป็นไปได้ยังไงผิดครับทำผิดนะตรวจใหม่เลยครับตรวจสุขภาพเป็นนิ่วในถุงน้ำดีขนาด 1.5 เซนไม่มีอาการต้องผ่าไหมครับผมเคยทำคลิปไปแล้วครับให้ย้อนกลับไปฟังคลิปนั้นดูแล้วคุณก็คิดเอาเองแล้วว่าเฮ้ยของคุณโอกาสที่จะเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนแต่โดยทั่วไปถ้าถามผมนั้น 1.5 เซนควรผ่าครับ ผมสูงเท่าไรทำไมบอกว่าผมเตี้ยผมสูง172ครับแต่น้องผมสูง180กว่านะครับมาด้วย AOC อะไรคือ AOC ไม่เคยใช้คำนี้มาก่อนนะครับ SAT drop ลังไม่ Wheeze EKG เป็น acute asthma ได้ไหมครับ AOC นี่คืออะไรวะ acute onset chest pain หรืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่เคยใช้คำย่อตัวนี้มาก่อนซื้อเดี๋ยวนี้ผมตกข่าวแล้วเพราะว่าสมัยก่อนตอนผมเรียนแพทย์ก็ไม่เคยใช้คำย่อตัวนี้มานะครับ saturation drop ลังไม่ wheeze EKG เป็น acute asthma ได้หรือเปล่าลังไม่ wheeze เนี่ยก็เป็น acute asthma ได้นะเพราะว่าถ้ามันรุนแรงมากเนี่ยคือไม่มีลมเข้าไปเลยอะถ้าไม่มีลมเข้าไปเลยมันก็ไม่ wheeze ก็ยังถือว่าเป็น acute asthma ได้อยู่ดีนะครับแต่คุณต้องแน่ใจว่าคุณฟังปอดเป็นนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยฟังไม่เป็นอะไรเงี้ยนะอันนั้นไม่ได้เหมือนกันนะครับก็ต้องดูอาการอย่างอื่นเช่นเขามีการใช้ accessory muscle ในการหายใจหรือเปล่าคอเนี่ยคือ เป็น suprasternal notch เนี่ยบุ๋มลงไปเลยหรือว่าเป็นการใช้ platysma ใช้เกร็งคอหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีการยกตัวอย่างงี้หรือเปล่านะก็ใช้พวกนั้นนะครับในการบอกเพราะว่าถ้าเกิด SAT drop เนี่ยเอ่อมันเป็น PE ก็ได้ใช่ไหมเป็น PE ก็ยังเป็นได้ถูกเปล่าก็ต้องแยกให้ดีนะครับว่าหายใจลมเข้าออกได้ถ้าลมเข้าออกได้ดีเนี่ยเป็น acute asthma ไม่ได้นะครับ ติดตามผมจากเรื่องเหตุผลการนอนหลับเลย เจอหมอที่บอกว่า anti aging บางคนบอกว่าเวลานอนดีต้องไม่เกิน4ทุ่มมันมันไม่มีเหตุผลของผมอะมันมีเหตุผลนะครับ HI 1.9ใส่คุณชินหลับสบายทั้งคืนแต่ก็เหมือนเดิม ถ้าแบบเนี้ยต้องไปหาเหตุผลอื่นแล้วครับที่ทำให้คุณมีอาการมึนหัว แต่ยังไงคุณก็ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านั้นน่ะคุณเป็น OSA คุณต้องใช้เครื่อง CPAP ต่อคุณจะหยุดใช้ไม่ได้นะครับมันจะยิ่งแย่กว่าเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดอาการของคุณคือง่วงนะครับง่วงหลังจากที่ใส่ CPAP ไปแล้วเนี่ยแล้วยังง่วงอยู่สิ่งที่ต้องตรวจต่อไปก็คือภาวะ Narcolepsy หรือโรคลมหลับนะครับเพราะว่าไอ้เนี่ยมันต้องใช้ยาเฉพาะเจาะจงทำให้คุณไม่หลับแต่ถ้าตรวจเจอไม่เจอว่ามี Narcolepsy มีแต่ OSA รักษาเสร็จแล้วยังง่วงอยู่นะครับอันเนี้ยจะต้องไปกินยากลุ่มที่เรียกว่า Modafinil นะครับเพื่อที่จะให้ตื่นนะครับ มันจะเรียกว่า idiopathic hypersomnia พวกนี้วิธีในการรักษาคือใช้ยา Modafinil นะครับนอนไม่หลับต่อเนื่องกันนานๆควรทานยานอนหลับไหมครับไม่ควรครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่าทำไมมันถึงไม่ควรนะ118แรงไปไหมครับมันไม่ได้แรงหรอกครับแต่ว่าระยะนานๆจะติดนะครับติดหมายความว่าถ้าคุณไม่กินคุณก็จะไม่หลับอีกเลยหรือถ้าเกิดกินบางทีก็จะไม่พอก็ต้องกินสูงขึ้นนะครับเลิกก็เลิกไม่ได้ด้วยเลิกเสร็จปุ๊บก็จะแบบมือสั่นใจสั่น panic มากินนอนก็ไม่หลับกังวลเยอะแยะไปหมดนะนั่นคืออาการติดแล้วนะฮะ ชอบกางเต็นท์ตามธรรมชาติแบบตื่นมาอยู่กลางธรรมชาติดื่มกาแฟชิลๆไหมครับโอ้ชอบมากเลยครับแต่ไม่เคยได้ไปทำเลยสักครั้งนะครับเพราะว่ามันหาคนไปด้วยไม่ได้นะแล้วเราก็ไม่อยากจะแบบเอาพ่อแม่เราไปลำบากเนาะคือถ้าพ่อแม่ไปด้วยเราก็ไม่ได้แล้วคือกลับไทยผมไม่ได้เจอพ่อแม่มานานก็ต้องอยู่กับพ่อแม่บ้างเนาะเราจะไปคนเดียวมันก็ไม่ค่อยได้เท่าไรถ้าไปก็ได้แค่คืนเดียวซึ่งมันก็แบบไปไหนได้อย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ไม่อยากไปเหมือนกันแต่ถ้าให้เลือกได้จริงๆคือก็อยากไปนะ เพราะฉะนั้นในยูทูบเนี่ยวันๆคุณถามว่าผมดูอะไรอะก็เนี่ยจะชอบดูเวลาคนไปเข้าแคมป์กันอะนะช่องพวกที่เขาแบบไปเก็บของป่ากันไปนอนในป่าไปอะไรเงี้ยคือเราชอบแบบนั้นนะแล้ว
ก็เปิดดูนะไหนๆเราไปเองไม่ได้เราก็ดูคนอื่นไปแล้วกันวะใช่ไหมหรือเขาไปทำอาหารกันเอาข้าวอะไรไปทำกันเราก็มีความรู้สึกอยากทำบ้างเราก็เลยไปเอาเนื้อในตู้มาปิ้งแล้วก็มาปิ้งแล้วก็กินอันนั้นคือความสุขของผมมากเลยนะคือแบบนั่งอยู่ชิลๆคนเดียวแบบวันนี้อยากจะไปประเทศไทยเราก็ไปดูซิว่าช่องของพี่โจโฉเนี่ยนะครับหรือช่องวรวิทย์ที่ผมชอบดูมี2ช่องเนี่ยนะเขาไปอ่าเรื่องพวกนี้เขาไปอยู่ตรงไหนนะไปทำอะไรมาผมก็จะเปิดดูคลิปตรงนั้นเอาชีวิตรอดก็เราก็แบบเฮ้ยมันดูลำบากดีไว้เราไปปิ้งเนื้อปิ้งอะไรมานั่งกินของเราแล้วก็ดูเข้าไปดีกว่ามันทำให้ดูมีอรรถรสแค่นั้นก็มีความสุขดีแล้วหรือวันไหนอยากจะเป็นทะเลทรายผมก็ไปดูช่องของพวกคนออสเตรเลียที่เขาไปใช้ชีวิตเอาชีวิตรอดในทะเลทรายหรือบางกรณีเป็นในหน้าหนาวอย่างเงี้ยก็จะไปดูในคนที่แบบไปอยู่ในแบบอุณหภูมิติดลบเยอะๆแล้วต้องเอาชีวิตรอดมันก็มันดีเหมือนกันนะฮะเจอโรคประหลาดโรคโคนลิ้นมีก้อนเนื้อสีขาวเหมือนหัวสิวใต้โคนลิ้นอันนี้ตอบไม่ได้ครับต้องให้หมอ ENT เขาดูแล้วกันฮะหรือหมอฟันบางคนที่เป็น oral เอ่อเป็น oral pathologist ก็สามารถบอกได้นะว่าเป็นอะไรเมลาโทนินนี่มันช่วยให้หลับได้จริงหรือคิดไปเองครับมันก็ช่วยได้บ้างครับนะครับบางคนกินแล้วก็หลับบางคนกินแล้วก็ไม่ได้หลับอะไรแต่ว่าบางคนถ้าไม่เคยชินกินใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะฝันเยอะฝันร้ายก็ได้นะครับก็ต้องเข้าใจข้อนี้ไว้ก่อนที่คุณจะกินนะครับแล้วผมก็เคยทำคลิปเรื่องของเมลาโทนินไปแล้วลองไปฟังรายละเอียดดูนะครับ ใต้โคนลิ้นเพิ่งเห็นตอนอ้าปากจะส่องดูฟันปกติหรือผิดปกติถ้ามันเป็นซิสต์สีขาวๆเนี่ยก็เป็นซิสต์ที่ลิ้นได้นะครับลองไปให้หมอฟันเขาดูก็ได้นะครับวิธีลดน้ำหนักสายเทาไม่เอาพวกปากกาลดน้ำหนักนะครับแนะนำหน่อยมันไม่มีอะไรหรอกครับคือวิธีลดน้ำหนักเนี่ยมีแค่คุณต้องลดของที่กินเข้าไปเท่านั้นแหละ นะใช้ใช้พลังงานออกไปให้เยอะที่สุดและกินเข้าไปให้พลังงานน้อยนี่น้ำหนักก็จะลดส่วนพวกขี้โกงเนี่ยก็จะเป็นการใช้ยาบางตัวที่จะเพิ่มการเผาผลาญซึ่งมันก็มีอันตรายเช่น Clenbuterol นะครับอ่ายา T4 หรือ T3 ก็แล้วแต่ว่าคุณอยากจะกินอะไรนะครับพวกนั้นผมก็เคยพูดไปแล้วนะ Clenbuterol กับพวก T3 T4 เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงมันต้องระวังอะไรบ้างนะครับไปฟังคลิปนั้นดูแล้วคุณก็จะรู้เองถ้าถามผมจะไม่แนะนำเลยให้กินยาพวกนั้นแต่ถ้าเกิดคุณจะไปกินเรื่องของคุณแล้วเป็นคุณตัดสินใจด้วยคุณเองและผมจะไม่บอกคุณด้วยว่าแล้วมันจะทำยังไงให้ปลอดภัยเพราะว่ามันไม่มีทางปลอดภัยนะฮะคุณต้องไปเสี่ยงเอาเองนะครับถ้าเกิดคุณจะกินนะฮะผมไปทำอะไรที่จาการ์ตาไม่ได้ไปครับเอ่อ ทำ IF แล้วควบคุมอาหารกำลังกายก็ดีนะครับทำอย่างนั้นก็ดีแล้วนะครับส่งไข่เข้าไปในมขก็ดีนะครับโพสต์แล้วไปที่อื่นรอไม่ไหวถามคำถาม1,800,000ก็ถ้าโพสต์แล้วไม่รอเราก็จะไม่ตอบนะครับต่อไปแล้วผมจำได้ด้วยนะใครโพสต์เหมือนเดิมแล้วมันโพสต์ซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยซ้ำเมื่อวานวันนี้ถามอีกเงี้ยถ้ามันมีวันพรุ่งนี้ผมก็จะไม่ตอบคนพวกนี้แล้วนะครับเพราะว่าแบบไร้สาระไหนๆโพสต์ก็ต้องอยู่รอฟังนะครับ คุณหมายบอกขอคิดยาวๆเลยกำลังย้อมเซลล์อยู่นะฮะย้อมเป็นสีอะไรย้อมสีทองหรือย้อมด้วยแพลตินัมดูไฮโซดีนะฮะวัย30บวกมีความจำเป็นแค่ไหนที่ต้องฉีดวัคซีนตับอักเสบ A และ B ก็ถ้าเกิดคุณไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วไม่มีภูมิเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะฉีดนะครับอย่างน้อยมันก็ได้ป้องกันได้ยังไม่ได้อ่านหนังสือผมเลยไม่เป็นไรครับค่อยๆอ่านทีละนิดก็ได้นะครับ ทำเคสของ Maya Kowalski คือใครอะไม่รู้จักเลยเดี๋ยวลองหาดูถ้าน่าสนใจเดี๋ยวว่าทำให้นะแต่ถ้าไม่น่าสนใจก็ไม่ทำมีใครในนี้รู้จัก Maya Kowalski ไหมครับอะไรเนี่ยโอ้โฮตั้งแต่ปีที่แล้วนี่ถ้าปีที่แล้วไม่น่าทำแล้วครับไม่คุ้มเป็นก้อนเล็กที่กลิ้งได้ที่คอกดไม่เจ็บไปหาหมอประกันสังคมให้ยามากินไม่หายบอกว่าถ้าก้อนไม่โตขึ้นในระยะแล้วรวดเร็วไม่อันตรายจริงไหมครับจริงครับส่วนใหญ่ก็เป็นพวกก้อนต่อมน้ำเหลืองนั่นแหละนะถ้ามันกลิ้งไปกลิ้งมาได้นะแล้วไม่ได้อันตรายอะไรนะ เลือดกรุ๊ป AB เวลาไปบริจาคเลือดเขาจะบอกว่ามีเยอะแล้วได้พลาสมา
แทน AB นี่ความต้องการน้อยเหรอครับก็ต้องเชื่อตามเขาเนาะเพราะเขาเป็นสถานที่รับบริจาคอะนะครับอืมงั้นพวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่แบบเราก็ต้องรู้นะครับอืม Akkermansia Mansinifila นี่ดีจริงหรือเปล่า มันก็เป็นพวกอ่าโปรไบโอติกอย่างหนึ่งซึ่งเขาแบบเคลมว่ามันจะสามารถช่วยลดความอ้วนหรือว่าการเกิดเบาหวานได้ แต่มันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับคือสำหรับผมนะมันไม่ได้เจ๋งขนาดนั้นถ้าคุณอยากจะลองดูก็ได้นะครับไม่คิดว่าดีขนาดนั้น กรณีมีคนที่กระดูกปิดแล้วอายุ25มีวิธีทำให้สูงขึ้นบ้างไหมครับมีการผ่าตัดยืดกระดูกครับสามารถที่จะทำได้เป็นวิธีเดียวครับไม่มีวิธีอื่นแล้วครับคือว่าพูดง่ายๆคือต้องหักกระดูกคุณให้หักออกมาเลยอะแล้วก็เอาเหล็กดามเข้าไปข้างในจากนั้นค่อยๆไขให้มันยืดออกจากกันใช้เวลาทั้งหมดก็ประมาณปีหนึ่งนะครับถึงจะได้นะครับเคยผ่าตัดปอด2กล้องโอกาสกลับมาแตกใหม่ยากไหมครับมันแตกใหม่ก็ได้มันขึ้นอยู่กับว่าเนื้อปอดเดิมของคุณมันมีปัญหาตรงไหนยังไงครับตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ Daytime Central Sleep Apnea ควรสนใจไหมครับไม่ควรสนใจอะไรเลยครับปกติ Central Apnea มันจะเป็นเฉพาะตอนคุณนอน Daytime คุณนอนด้วยเหรอเนาะเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่นอนมันก็ไม่มีทางเป็น Central Apnea แบบ Day เป็นมันก็ไม่ใช่เรียก Central Apnea แล้วมันต้องเรียกว่าอ่าเป็นโรคที่ไม่ได้เป็นเกี่ยวข้องกับ Sleep อะเพราะคุณไม่ได้นอนเพราะว่าคุณตื่นอยู่นะครับซึ่งผมเคยพูดไปแล้วนะชื่อโรค Ornstein Curse ไงครับจำได้เปล่า หรือตอนนั้นเจเจยังไม่ได้ตามผมถ้ายังไม่ได้ตามผมก็ลองกลับไปดูชื่อ Ornstein Curse นะครับเป็นโรคที่มันมีความผิดปกติของยีนตัวหนึ่งชื่อ FOX2B จีนนะครับอืมนะยีนมันมีชื่อประหลาดอะ FOX2B MEN2B นะงงๆใช่ไหมครับ Red Proto Oncogene นะประหลาดอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็นี่หนึ่งในนั้นก็คือ FOX2B จีนซึ่งทำให้เป็นเนี่ยเป็นโรคที่หายใจไม่ได้นะครับเป็น Central Apnea อย่างรุนแรงแล้วก็ตายได้เลยโดยเฉพาะเวลาไปดำน้ำนะฮะ มันทำให้ร่างกายไม่มีความตอบสนองต่อคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันคลั่งขึ้นนะครับไม่สนใจหมอตรวจนอนหลับยุคนี้เป็นคนเป็นเยอะ Q-test เครื่อง CPAP โคตรนานเป็นปกตินะที่อเมริกาเนี่ยเราไม่ให้เทส CPAP นะเราให้คุณใส่ไปเลยที่เมืองไทยเนี่ยคือผมในฐานะคนที่ทำงานในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ CPAP เนี่ยจะลองอะไรกันนักหนา2อาทิตย์ไม่พอใจเปลี่ยนเครื่องโน้นเปลี่ยนเครื่องนี้มันจะกว่าจะได้เนี่ยก็รอไปชาติหนึ่งแต่ที่อเมริกาเนี่ยไม่มีการลองนะครับ หมอสั่งคือคุณต้องเอาไปใช้คุณไม่ใช้คุณก็เอาคืนมาแค่นั้นจบเรื่องไม่ต้องมานั่งเสียเวลานะครับเออผมชอบระบบอเมริกามากกว่ามันเร็วดีอาเป็นโรค AS กระดูกสันหลังอักเสบยึดติดนะครับแล้ว ACL ขาดต้องผ่าตัดบล็อกหลังมีปัญหาอะไรไหมอ่ามีปัญหาตรงที่ว่าหมอเขาจะบล็อกได้หรือเปล่าถ้าเกิดกระดูกมันเชื่อมกันมันก็จะไม่สามารถบล็อกได้นะครับก็ต้องอาศัยหมอที่เขามีความชำนาญมากในการบล็อกนะครับถ้าเขาทำไม่ได้เขาก็จะเปลี่ยนเป็นการดมยาแทนนะครับ อันนี้สามารถปรึกษาหมอดมยาที่เขาดูแลเราได้นะครับมึนหัวบ่อยตอนเช้าความดัน110/70ไม่เป็นเบาหวานนะครับจำเป็นต้องซีทีสมองไหมครับไม่จำเป็นครับอันเนี้ยสิ่งแรกที่เขาต้องทำก็คือก็ต้องแน่ใจก่อนว่าคุณนอนเพียงพอนะครับถ้านอนเพียงพอแล้วก็ตรวจการหายใจในตอนนอนครับเพราะบางคนหยุดหายใจในขณะหลับก็จะมึนหัวช่วงเช้าเนี่ยบ่อยๆนะครับไปนอนก่อนนอนให้สนุกเลยครับคนพลอยแองโจนะครับยาฮอร์โมนสังเคราะห์ GnRH Analog รักษาความเป็นหนุ่มสาวก่อนวัยดีหรือไม่ครับถ้าเป็นหมอเขาสั่งมามันก็ดีอยู่แล้วนะครับนะเรื่องนี้ต้องเป็นหมอเฉพาะทางเป็นคนรักษานะครับใต้คนที่มีโอกาสเป็น CA รีบไปหาหมอฟันก็หาดีกว่านะครับเอ่อต้องไปที่ปลอดภัยธรรมชาติที่เขาจัดกางเต็นท์ก็แล้วแต่นะครับการที่ LDL สูงดีจริงไหมครับไม่ดีครับนะเคยเห็นโพสต์คนเชียร์ให้ลดข้าวขาวกินน้ำมันหมู LDL สูงครับอันนั้นน่ะเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องแล้วผมก็อยากจะแก้ให้คุณรู้ก็ดีแล้วแหละที่คุณ OPTNK มาเจอผมนะครับเพราะว่าการที่เรากินอาหารลดคาร์โบไฮเดรตจนกระทั่ง LDL สูงนะมันเป็นอันตรายกับร่างกายครับมันจะทำให้เกิดโรคหัวใจโรคหลอดเลือดอุดตันขึ้นมานะครับแต่คนที่เขาพูดเรื่องนี้เขาก็จะไปเขาก็จะโน้มน้าวคุณว่าหมอทั่วไปเนี่ยเขายังไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้ลึกเท่าเราหรอกเพราะว่าเราเนี่ยดูถึงเรื่องของ LDL
ไซซ์ด้วยLDL ของเราเนี่ยต่อให้มันสูงแล้วมันเป็นตัวใหญ่มันไม่ก่อให้เกิดการอักเสบไม่อุดตันในหลอดเลือดซึ่งมันไม่จริงนะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่ามันไม่จริงยังไงก็ลองย้อนกลับไปฟังเรื่อง LDL ที่ผมเคยอธิบายไปก็ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ LDL เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยของเขามันไม่ใช่ตัวเล็กนะมันสามารถดูได้อีกอย่างหนึ่งก็คือค่าเอาไตรกลีเซอไรด์หารด้วย HDL นะครับใช่ไหม ถ้าเกิดว่าค่าของไตรกลีเซอไรด์มันสูงมากๆ HDL มันต่ำมากๆนี่ก็ไม่ดีนะเขาก็จะเอาค่าตัวนี้มาเป็นคนบอกหรือบางคนก็จะบอกให้คุณไปตรวจค่าแคลเซียมสกอร์ด้วยถ้ามันไม่สูงก็ไม่เป็นอะไรนะครับซึ่งไม่จริงทั้งหมดที่พูดมาเลยนะครับดังนั้นคนพวกนี้เขาพยายามจะ convince หรือทำให้คุณเชื่อได้นะฮะด้วยเหตุผลต่างๆนานาซึ่งมันไม่จริงสักเรื่องหนึ่งดังนั้นเนี่ยอย่าไปทำแบบนั้นนะครับไม่งั้นถ้าเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วเนี่ยมันช่วยอะไรไม่ได้นะมีหลายคนซึ่งอยู่ในกลุ่ม Keto แล้วก็ LDL สูง นะครับหัวหน้าคีโตเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกทำไปได้นะครับแล้วพอเขาเกิดเรื่องขึ้นมาก็ไม่มีใครรับผิดชอบส่งข้อความไปในเพจเขาจะบอกว่าคุณทำผิดเองคุณไปทำอะไรมาของคุณถึงเป็นแบบนั้นมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าเรื่องของ LDL ที่สูงของคุณหรอกนะครับก็มีคนเป็นแบบนั้นมาเยอะแยะแล้วนะครับแล้วก็ออกจากกลุ่มมาแล้วก็มาคุยกับผมแล้วว่าตกลงเนี่ยมันอะไรกันแน่นะครับผมก็บอกเลยก็เนี่ยแหละเหตุผลที่คุณเป็นนะฮะ มึนหัวจากหลอดเลือดสมองตีบเดินเส้นปกติไม่คงเดินปกติไม่คงเขนก็ดีแหละครับไม่ทราบเป็นได้ไหมครับไม่ได้ครับนะถ้าคุณกังวลคุณก็ต้องไปตรวจกับคุณหมอที่เขารักษานะครับแล้วก็ถามให้เข้าใจเลยนะครับโกรทฮอร์โมนแบบฉีดอันตรายไหมถ้าใช้ในการเพิ่มกล้ามมันทุกอย่างที่ใช้ในการเพิ่มกล้ามมีผลข้างเคียงหมดนะครับผลข้างเคียงของโกรทฮอร์โมนผมเคยบอกไปแล้วว่ามันคืออะไรให้ย้อนกลับไปฟังเรื่องของโกรทฮอร์โมนนะครับผ่ามดลูกมา8 ปีก็ดีแล้วครับนะใส่แอนติบอดีเสร็จแล้วก็ดีนะครับ ทำหลายสีเลย PE Size 7 AF 700 APC BV 421มย้อมทำ flow cytometry นี่เองนะครับดู CD4 CD19 ชอบไปตัวหลังเนี่ยอ่านตลกดี EOMIS นะครับอืมจัดกระดูกช่วยแก้อาการออฟฟิศซินโดรมแบบตรงจุดเลยไหมครับ ไปฟังคลิปเรื่องการจัดกระดูกครับ เคยเล่าไปในนั้นแล้วนะฮะ ทานยาแก้แพ้เซอริกทุกวันถ้าทานนานๆแล้วติดต่อกันหลายปีถ้าไม่ง่วงก็ไม่มีอันตรายอะไรครับโตโตโร่ยังไม่ได้ดูเลยครับโพแทสเซียมสูง 5.8 แต่ค่าไตปกติดีหมอไตให้ทานยาผงผสมน้ำทันที3ซองเมื่อแจ้งว่าเมื่อวานทานเซเลเบก3วันบอกว่าขึ้นจากยาไม่ทราบอันตรายไหมครับก็ถ้าเกิดหยุดยาแล้วมันก็จะควรจะต้องลงมาครับนะก็ไม่ได้อันตรายอะไรแต่ถ้าเกิดว่าหยุดยาแล้วมันไม่ลงมานี่ต้องไปหาเหตุผลอื่นแล้วนะครับ ไข่เจียวไม่ชอบใส่น้ำมันกระทะเลยเคยขี้เกียจแบบนี้เหมือนกันนั่นแหละเนาะผมก็ขี้เกียจสุดแล้วแหละออกพรรษาดวงจันทร์ที่ประเทศไทยใหญ่ที่นี่ก็ใหญ่เหมือนกันครับผมก็ถ่ายรูปตอนเช้านะครับรูมาตอยด์ไม่มีโอกาสหายครับมันเป็นแล้วเป็นตลอดชีวิตครับเราต้องกินยาไปตลอดชีวิตนี่แหละนะครับใครหยุดยาเองเนี่ยก็เตรียมตัวโชคร้ายได้เลยนะครับเพราะว่าโรคมันจะดำเนินการของมันไปแล้วถ้ามันดำเนินการของมันไปแล้วเราถอยกลับไม่ได้แล้วครับนะ ขอบคุณคุณก้อยๆนะครับที่ส่งฮาร์ t มีมาให้นะครับความดันในปอดสูงสามารถขึ้นเครื่องบินได้ปกติไหมครับไม่ได้ครับมันจะอาการแย่นะครับแต่ต้องดูก่อนว่ามันสูงแค่ไหนด้วยถ้าเกิดว่าสูงมากจนใช้ยาไปแล้วเนี่ยแล้วมันไม่ลงเลยอันนี้ไม่ได้แล้วอันตรายเวลาอยู่บนเครื่องบินนะครับโรคพวกนี้ถ้าเสียชีวิตจนถึงขั้นต้องปั๊มหัวใจแล้วเนี่ยบอกเลยครับไม่มีทางรอดต่อให้คุณอยู่ในโรงพยาบาลก็ไม่รอดอยู่ดีนะฮะ คนแก่เลิกบุหรี่แล้วหันมาออกกำลังกายปอดสามารถฟื้นฟูตัวเองได้ดีขึ้นได้บ้างนะครับแต่ว่ามันจะเป็นปกติแค่ไหนขึ้นอยู่กับสูบมาเยอะมาน้อยนานแค่ไหนถ้านานมากเยอะมากเนี่ยก็ไม่มีทางนะครับแต่ถ้าแบบสูบมาวันละมวนหนึ่งเนี่ยมวน2มวนอย่างเงี้ยมาสัก1ปีเนี่ยหายขาดได้นะแต่ถ้ามากกว่านี้ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้นะครับการนำตัวอาบน้ำสระผมยาสระผม Nizoral จะใช้ได้หรือเปล่าได้ครับบางคนก็ใช้แล้วดีขึ้นบางคนก็ไม่ดีนะครับ ขอบคุณคุณมัมออนะครับที่สนับสนุนมานะครับอืมคุณสิริราดาก็ไปนอนแล้วก็นอนให้สนุกนะครับอายุ 65 ปีฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มา 4 สายพันธุ์ต้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ความเข้มข้นสูงอีกไหมครับจริงๆ65 ปีควรฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่เป็นความเข้มข้นสูงเสมอนะครับ
แต่ถ้าฉีดไปแล้วผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องไปฉีดซ้ำครับยกเว้นว่าฉีดมาแล้วปีหนึ่งอันเนี้ยต้องไปฉีดนะครับแผงกั้นจมูกคดทำให้จมูกทำความสะอาดตัวเองไม่ได้เหรอไม่เกี่ยวกันครับมันทำให้คุณหายใจไม่ค่อยออกเท่านั้นเองนะเพราะมันคดทำให้ช่องจมูกของเราแคบลงทีนี้ถ้าเราเป็นภูมิแพ้เนี่ยมันก็จะทำให้เยื่อบุเนี่ยมันบวมได้นะครับพอมันบวมปุ๊บไอ้ช่องที่แคบอยู่แล้วก็อุดตันไปเลยดังนั้นการใช้ยาพ่นก็จำเป็นจะต้องใช้อยู่แต่จริงๆถ้าเกิดว่ามันเป็นเพราะว่าจมูกมันคดมากเนี่ยก็ผ่าตัดแก้ไขได้นะครับ อยู่อเมริกากินอาหารไทยหรืออาหารฝรั่งส่วนมากทานกี่มื้อส่วนใหญ่ผมก็ทานประมาณ1-2มื้อต่อวันครับอาหารก็แล้วแต่บางทีก็ทำเองบางทีก็กินข้างนอกนะครับออกกำลังกาย routine ยังไงบ้างครับออกตามใจชอบเลยครับแต่ออกทุกวันนะครับผู้หญิงกินซามอันตรายไหมครับใครกินซามก็อันตรายทั้งนั้นแหละครับนะส่วนอันตรายยังไงไปฟังคลิปเรื่องซามที่ผมเคยพูดไปนะครับแล้วผมเคยพูดเรื่องของยาเพิ่มกล้ามทุกชนิดรวมอยู่ในคลิปเดียวกันเลยคุณไปฟังในนั้นได้ยาทุกตัวที่จะเพิ่มกล้ามมีอันตรายหมดเลย คุณต้องยอมรับข้อนี้ให้ได้ก่อน ถ้าเกิดคุณยอมรับได้แล้วเนี่ยคุณก็ใช้ไปซะนะครับทีนี้ใช้แล้วบางคนอาจจะเกิดอันตราย บางคนอาจจะเกิดมากเกิดน้อยบางคนก็ไม่เกิดก็แล้วแต่ดวงว่าของคุณจะเป็นแบบไหนนะครับไข่ปาล์มอันนี้ไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับ GCS มันเพิ่ม Neutrophil จริงแต่มันก็เพิ่ม Riverside ด้วยเนี่ยทำไมตายหมู่กับ Fellow แทบไม่ค่อยเพิ่มนะครับน้อยมากเราฉีดเข้าไปก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมาเท่าไหร่นะแต่มันมีตัวที่เพิ่มแบบเจ๋งๆกว่านั้นเยอะนะ เพราะไม่งั้นมันต้องมันต้องฟังชื่อมัน granulocyte ใช่ไหม lymphocyte ไม่ใช่ granulocyte ใช่ไหมมันจะมีแต่ eosinophil neutrophil basophil เนี่ยแหละที่มันเป็น granulocyte นะครับตัวอื่นมันไม่ได้โดน target ไปด้วยดังนั้นมันจะไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่นะผ่ามดลูกมา8ปีแล้วกินยาฮอร์โมนเอสตราไดออลมาตลอดมีผลข้างเคียงอะไรไหมครับมีได้ครับปกติเนี่ยยาฮอร์โมนถ้าแบบกินมันก็จะผ่านตับแล้วก็ทำให้เกิดริ่มเลือดอุดตันในร่างกายได้ง่ายกว่าคนที่ไม่กินนะครับแต่อย่างไรก็ตามมันไม่ได้แปลว่าทุกคนกินแล้วจะเกิดการอุดตันของริ่มเลือดจากยาตัวนี้นะครับแต่บางคนก็จะมีปัญหาเรื่องตับแล้วก็เรื่องของระดับไขมันในร่างกายซึ่งคุณก็ต้องไปตรวจด้วยนะครับ ยาลดไขมันกินระหว่างวันละครึ่งเม็ดทุกวันแบบวันเว้นวันหรือเม็ดหนึ่งให้ผลเหมือนกันหรือต่างกันยังไงอันนี้ตอบไม่ได้เลยครับคุณก็ต้องลองดูนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหมอเขาบอกให้คุณทำยังไงให้ทำตามที่หมอเขาบอกอย่าไปทำนอกลู่นอกทางนะครับอยากทำต้มไข่ก็ทำเลยนะครับนมเปรี้ยวที่มีกากใยอาหารจำเป็นต้องดื่มไหมครับไม่ได้จำเป็นนะครับไม่ได้มีความจำเป็นเลยคุณจะกินก็ได้นะครับเครื่องไตรโฟสามารถฝึกรอการผ่าตัดได้เลยใช่ไหมครับใช่ครับสามารถทำได้เลยนะครับจุดพลุก็คุณลองไปจุดเล่นกับเขาก็ได้นะครับกำลังนับถอยหลังการรอผ่า ASD ครับหมอที่ผ่ารู้จักผมด้วยเออเพื่อนเพื่อนผมไม่มีหมอ CBT นะไม่รู้จักนะครับแต่ก็ฝากสวัสดีหมอคนนั้นด้วยแล้วกันนะครับอาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องผมสักคนนี้แหละนะฮะอืม พ่อเคยใช้น้ำเปล่าทอดไข่เจียวให้กินพอน้ำมันหมดรสชาติจืดๆปกติไข่เจียวเนี่ยมันจะต้องใส่พวกซีอิ๊วหรือเครื่องปรุงอย่างอื่นที่ทำให้มันไม่จืดครับมันไม่เกี่ยวข้องกับน้ำหรือน้ำมันหรอกครับนะใส่น้ำมันเข้าไปก็ไม่ได้ทำให้รสชาติมันหายจืดนะครับโอเคคำถามหมดแล้วขอบคุณคุณณัฐพรด้วยนะครับที่สนับสนุนมานะครับเราเอาลูกโป่งให้ไปแล้วกันนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราค่อยมาใหม่นะหวังว่าวันพรุ่งนี้นี่มันจะไม่มีการตัดออกไปอีกนะเพราะว่านี่อยู่มันตัดหายไปเลยอะไรก็ไม่รู้เราก็งงเหมือนกันนะครับ อืมแปลกดีนอนวันละ8-10ชั่วโมงไหมก็ประมาณนั้นแหละครับเนาะวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับก็ทุกคนไปนอนหลับให้สนุกแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาวิเคราะห์คุณบอส Paul อีกรอบหนึ่งนะครับในรายการ The Standard นะส่วนวันเสาร์อาจจะมีเรื่องของวิเคราะห์เรื่องบอสหมอเอกนะครับแล้วก็หมอจริงกับหมอปลอมเนี่ยแยกกันยังไงนะจะพูดให้ฟังในคลิปนั้นนะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ